ดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะก็ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่งาน Thailand Synbio Forum 2021ค่ะวันนี้ดิฉันแหม่มทัศมาดำแดงขออนุญาตรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะ Good morning how are you It's my honor to see every one of you here, and I would like to welcome all of you from around the world to our Thailand Synbio Forum 2021. My name is Pasma Namdang, and of course, I'm very happy to see every one of you here today. And I hope you enjoyed all the sections of our amazing moment of this milestone in Thailand. สำหรับงานในวันนี้นะคะไฮไลท์ของเราเลยก็คือการเปิดตัว Synbioคอนโซเทียมครั้งแรกของประเทศไทยนะคะซึ่งเป็นความร่วมมือครั้งสำคัญของทั้งหน่วยงานภาครัฐองค์กรการศึกษาเองแล้วก็องค์กรภาคเอกชนด้วยค่ะซึ่งเราจะมาจับมือร่วมกันนะคะเปิดประตูสู่โอกาสที่สำคัญที่สุดของเศรษฐกิจชีวภาพสู่ New S Curve ร่วมกันซึ่งเดี๋ยวเราจะมีการแสดงเจตจำนงนะคะในข้อตกลงความร่วมมือของเรานะคะก็จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาประมาณ 11:11 นาทีค่ะส่วนวันนี้เนี่ยเราถ่ายทอดสดงานของเราผ่าน2ช่องทางนะคะช่องทางแรกก็คือทาง Zoom Webinar นะคะอีกช่องทางนึงก็จะเป็น Facebook Live ผ่านทางเพจของ Synbio Consortium ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านใดตั้งตารอคอยงานนี้ซึ่งเป็นครั้งสำคัญของประเทศไทยของเรานะคะหรือว่าใครที่เล็งเห็นถึงประโยชน์ของเทคโนโลยีทางด้านของ Synbio รบกวนทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์โพสต์ไปเยอะๆเลยนะคะเพื่อให้ Synbio เทคโนโลยีนี้เป็นที่รู้จักกว้างมากยิ่งขึ้นในประเทศไทยของเราค่ะสำหรับวันนี้นะคะนอกจากการลงนามแสดงเจตจำนงความร่วมมือกันในเรื่องของ Synbio Consortium เนี่ยเรายังมีเซกชันอื่นๆที่น่าสนใจมากมายเลยในช่วงเช้านี้นะคะโดยที่หัวข้อแรกเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะกับผู้พัฒนา Synbio Technology ในระดับนานาชาติหัวข้อแรกก็คือ Synbio Path to a Sustainable Bioeconomy ค่ะโดยดร.อาจิพาริลนะคะท่านเป็นผู้ก่อตั้งและ CEO จาก Manas Bio เพื่อที่จะเป็นการจุดประกายต่อยอดทางด้านของ Synbio Technology ในประเทศไทยสู่ New S Curve นะคะทุกท่านได้เห็นมุมมองของทั่วโลกกันก่อนจากนั้นเราจะไปต่อกันเลยที่หัวข้อที่2นะคะจะมองในมุมของประเทศเพื่อนบ้านในโซนของเอเชียกันบ้างนั่นก็คือหัวข้อ Synergy Supporting Synthetic Biology Innovation in Singapore ค่ะ towards a global bioeconomy hub นะคะโดยดร. Kostas Wawitas นะคะซึ่งท่านเป็น the consortium manager of Synergy the Singapore Consortium for Synthetic Biology ค่ะหลังจากนั้นนะคะก็จะมีช่วงของการแสดงเจตจำนงความร่วมมือ Synbio Consortium นะคะแล้วเราก็จะมาต่อกันที่เซสชันของ Synbio Ecosystem Development Roadmap โดยที่เราได้รับเกียรติจากดร.การจนาวานิชกรนะคะหรือว่าดร.ปูค่ะรองผู้อำนวยการสำนักงานสภานโยบายการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติหรือว่าสอวชนะคะแล้วก็ดร.ธิติมาสงเคราะห์ค่ะนักพัฒนานโยบายฝ่ายคาดการณ์อนาคตกลุ่มยุทธศาสตร์การอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมจากสำนักงานสภานโยบายการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติหรือว่าสอวชเช่นกันนะคะทั้งสองท่านจะให้เกียรติมาร่วมบรรยายในหัวข้อนี้นะคะแล้วก็ก่อนช่วงพักเบรกเนี่ยเราจะมาแนะนำหนังสือที่มีชื่อว่า Thailand Synthetic Bioeconomy Outlook and Key Milestone ค่ะซึ่งทุกท่านจะได้รู้จักกับ Synbio มากยิ่งขึ้นนะคะตั้งแต่ข้อมูลขั้นพื้นฐานนะคะรวมไปถึงการประยุกต์ที่เราจะเอาไปใช้งานในโซนต่างๆของเราแล้วก็แผนการดำเนินการทางด้านของยุทธศาสตร์ด้วยส่วนในช่วงบ่ายติดตามกันได้อันนี้น่าสนใจมากเช่นกันเพราะว่าท่านไหนที่กำลังสงสัยว่าเทคโนโลยีชีวภาพนี้เนี่ยจะมีประโยชน์ยังไงบ้างกับท่านแล้วก็สามารถที่จะเกิดความร่วมมือระหว่างภาคส่วนยังไงได้บ้างนะคะก็เราจะมีช่วงของ Synbio Mix and Match ในช่วงบ่ายที่จะมานำเสนอผลความคืบหน้าของโครงการ Synbio Mix and Match ค่ะซึ่งโครงการนี้เนี่ยก็เป็นการพัฒนาความร่วมมือนะคะระหว่างพันธมิตรแล้วก็สมาชิกที่เกี่ยวข้องเพื่อนำเสนอในประเด็นแล้วก็รูปแบบของความร่วมมือกันที่สามารถที่จะจับคู่กันได้นะคะแล้วก็เป็นตัวอย่างให้ทุกท่านได้เห็นว่าการทำงานร่วมกันของทุกท่านที่เข้าร่วมใน Synbio Consortium เนี่ยนะคะทั้งในเรื่องของด้านเกษตรอาหารด้านพัฒนากำลังคนภาคอุตสาหกรรมด้านสุขภาพเนี่ยเขาจะมา mix and match ได้ออกมาเป็น product อะไรได้บ้างน่าสนใจจริงๆเดี๋ยวรอติดตามกันในช่วงบ่ายนะคะ
ละค่ะในช่วงนี้ดิฉันขออนุญาตเริ่มหัวข้อแรกเลยนะคะเพื่อให้ทุกท่านได้เห็นภาพรวมของนวัตกรรมอุตสาหกรรมชีวภาพในระดับโลกเราได้รับเกียรติจากดร.อาจิพาริลค่ะซึ่งท่านเป็นผู้ก่อตั้งและ CEO จาก Manas Bio นะคะกับการเสวนาในหัวข้อ Synbio Path to a Sustainable Bioeconomy ค่ะเทคโนโลยี Synbio นี้จะสร้างความยั่งยืนทางเศรษฐกิจได้อย่างไรเดี๋ยวเราจะได้ไปฟังกันนะคะซึ่งในหัวข้อนี้นะคะถ้าเกิดว่าท่านใดมีคำถามสามารถทิ้งคำถามได้เลยนะคะทิ้งไว้ใน Q&A box นะคะพิมพ์คำถามเอาไว้ได้เลยค่ะถ้าเกิดว่าเรามีเวลาพอในเซสชันนี้นะคะก็ทางวิทยากรจะมาตอบให้หรือถ้าเกิดว่าเวลาไม่พอไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารวบรวมคำตอบไว้ตอบในภายหลังนะคะละค่ะเดี๋ยวในช่วงนี้ดิฉันขออนุญาตแนะนำดร.อาจิสักเล็กน้อยนะคะดร.อาจิเนี่ยท่านมีความรู้ความเชี่ยวชาญในสายของนวัตกรรมแล้วก็การทำธุรกิจมามากกว่า20ปีเลยค่ะปัจจุบันเนี่ยนะคะท่านเป็นผู้ก่อตั้งแล้วก็ CEO ของบริษัท Manas Bio Incorporated แล้วก็เป็นผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท Miracle Technologies Incorporated นะคะโดยที่ดร.อาจิท่านได้พัฒนาเทคโนโลยี Manas Bio ที่ MIT แล้วก็ได้เปิดตัวในปี 2011 เป็นต้นมานะคะโดยManu Bios เนี่ยนะคะก็ได้มุ่งเน้นการพัฒนาอุตสาหกรรมชีวภาพสำหรับอนาคตทั้งในด้านของสุขภาพ Wellness แล้วก็ด้านโภชนาการค่ะโดยที่ยังคำนึงถึงการบริหารต้นทุนการจัดการระบบการเงินอย่างยั่งยืนและยังมีผลงานทางด้านของ Biotechnology และ Chemical Biology ในระดับโลกทั้งในเชิงของวิชาการและวิชาชีพอีกมากมายเลยค่ะSo, ladies and gentlemen, for the first sections, I would like to let every one of you to get to know for the global view of the biosynthetic technology with this topic that is called Synbio Path to a sustainable bioeconomy. So let's explore how Synbio technology can lead to sustainable planets and profits. So our honored guest speaker for this section is Dr. Ajit Paril. He's an entrepreneur with more than 20 years of experience in technological innovations and commercializations. He is the co-founder and CEO of Manas Bio Incorporated and co-founder of Miracle Technologies Incorporated. He invented Manas Bio's core technology platforms at MIT, launched Manas Bio in 2021. Manas Bio creates natural processes for next generation industrial biomanufacturing and provides sustainable and cost-effective resources of ingredients for health, wellness, and nutrition. And he's also renowned for plenty of biotechnology and chemical biology publications and professional works too. So if you have any questions along the 40-minute talks here, please feel free to leave your questions in the Q&A box. And if we have enough time, our speaker is going to answer your questions. Okay? All right. So right now, please welcome Dr. Ajit Paril. Please, Dr. Ajit, please. You can hear me? Good morning, everyone. Dr. Ajit, please, the floor is yours now. Okay, thank you so much. Thank you so much. First and foremost, thank you for the invitation. I'm really glad to be here and provide my understanding about synthetic biology. I do have a unique experience in the field of synthetic biology because I began the research at MIT in 2006 in the field of synthetic biology. That's where the early years of synthetic biology where we just emerging, after the Human Genome Project. So, I will try to give my insights into synthetic biology, what I have learned last 16, 17 years in this field, and how it will take us. Why do we believe that this is this century's disruptive technology with the biomanufacturing, and how it's going to take us towards that sustainable path?
wow, as I said, why synthetic biology, right? It's very simple. Everything we use in our life comes from three sources. If you just simplify the problem, right? Three industries, the three manufacturing industries, which is extractive industries, which is metals, minerals, oils, petrochemicals as well. Then the second one is agriculture industry, the plant sources, right? And the third one is animals. So can you imagine, other than some therapeutic molecules, the antibodies, other things, proteins produced by fermentation process, everything comes from these three industries. And if you look into the emergence of these industries from going back to the last century, it's almost 120 years. Many of these industries really emerging like commercial things to produce products and supply for the world. However, these industries were emerged in the almost last 100 years. When we begin with when we were on 1 billion to 3 billion to 5 billion to 7 billion, we are getting into 10 billion people. Is it enough for us to supply the materials or everything we use in our life, right? So it's a time for us to think about, as a society, what alternative, better sustainable technologies we can create for manufacturing of things we use in our life. Things means everything we use in our life, right? So again, let's take the examples of chemical industry, right, which is the easiest example, if I would say. If you're looking back into the history of chemical industry, the chemical industry emerged in the early 1900s, the last century, right, which were when chemistry became mature as a science. Chemical engineering came in. Then chemical engineering created processes around how to process the natural resources, like extractive industries resources, to create all these things. That's the emergence of the chemical industry. And now you can see that when we looking back into the history of that industries, there were handful of companies, 5 to 10 companies I can name, from Dow to DuPont to Allied Chemicals to ExxonMobil, etc., etc. Now looking back, now there are everywhere, right? Tens of thousands of chemical companies. Like that, what happening right now there is a fundamental shift in science with the biology or biotechnology, right? That's what we're saying. So that's where the key there. How do we use natural resources in a better way? If you look into among all these three industries, plant-based systems are more renewable, more sustainable, but it is not economically or sustainability-wise not meeting where we want to be to solve the global problems and including the climate change. So still, how do we amplify this process, right? So that's where companies like Manus Bio, using modern biotechnology process called synthetic biology, to focus on amplifying nature. Can we take the nature, right, natural processes, and amplify it to make what we use? Imagine everything. It can be food ingredients or food products, or it can be chemical products. It can be your agrochemicals products. It can be your pharmaceuticals. How do we take nature as an inspiration, using that one to be amplifying that one using biotechnology? That's where I'm going to be able to. Then again, going back to as I earlier said, every century you can see that transformative technologies emerge, right? And that's the fundamentals of the industrial revolution. You can see that now we are into the fourth industrial revolution. What is going to be the central theme, or a few pieces of that industrial revolution? There are three pillars in the fourth industrial revolution. So one is digital technologies, then physical technologies, and biotechnology, or biological systems and biological technologies. In the biological technologies, the central piece around is the smart cell factories. Engineering and creating these cell factories to produce things we use in our life, right? So in the context of fourth industrial revolution, there are much evolution. In another couple of decades, we are going to see with the biotechnology based process as a mean for producing everything we use in our life.
So you can see that power of this technology. And this is the century's technology. We all agree that biotechnology is this. If you look back last century, it was a chemical technologies and physical technologies. Then digital technologies emerged. These centuries is moving into the more into the biotechnology-based technologies. That is what these centuries technology. So it's exciting to be living with these technologies now, where we are now, and seeing through that future another couple of decades, how it is going to take us into the next level to create products what we use, or create everything we use in our life. Again, what is that smart cell factory mean, right? What is it? Here I'm showing one example. Suppose a plant produces some product, right? Plant has a machinery to produce it. It is evolved over the course of the time. By the way, plants are the most amazing chemist in nature, right? Why plants are the most amazing chemist? Unlike other, the species like us, right? Organisms, plants can't move. Plant has to stand someplace and it needs to defend. So it creates various chemistries around for its survival and defense and communication, because plants also a living species, right? That went through the most constrained evolutionary process. So plants creates very diverse set of things. That's why the plant proteins we are using, and plants are the fundamentals of a lot of our food systems, and plants are the fundamentals of a lot of our chemical systems, chemicals we use in our life to everything in that context. So how do we take a plant process and recreate in a microbe? Plant takes some time to grow, from 3 months to 6 months to years to decades to centuries, some plants, right? However, how do you take that plant process is transfer into a microbes, right? Take microbes as a cell factory. Here the symbio things coming. So how do you take the plant biology or biosynthetic machinery, how plant produce these things, transfer using modern biotechnology into a fast growing things, because a bacteria grow in every 20 minutes, or microbes grow so fast, right? So how do you take that one, transfer into this system and use the traditional fermentation? Fermentation is known to every society, right? There is no doubt. It's like making beer, wine, cheese, bread. It's all fermentation process. We use yeast and bacteria and yogurt, right? We use yeast and bacteria to do that fermentation. Then use that standard fermentation process, which is the most sustainable process, because you don't involve any toxic chemicals, any solvents or anything. It's primarily just a water-based system. So what the central piece here is the smart cell factory, right? That engineered biological system, that microbial cell factory is the smart cell factory. So here you can see that, take the plant machinery, engineer into this one, put into standard fermentation, you make the products we use in our life. That is the whole concept of smart cell factory. So I would like to take you through a little bit my experience with from in the inception, of a technology or invention of a technology, and taking technology, translating, going through the innovation process and going through the commercialization route. So here is the story of Manus Bio. We founded Manus Bio in 2011. Actually, original technology, I was fortunate, right time at right place, I would say that. Invented the technology platform, co-invented with Greg Stephanopoulos. Greg is a pioneering figure in the field of metabolic engineering and bioengineering, and it is one of the iconic lab at MIT. Then that science was very well published in a scientific community. Then 2012, we decided to take 2011 to 2012, take into the commercial process. We got industrial partnerships. That's how we built the company. Then over the course of the time, again, it was the academic science with the intellectual property, translating that into product. By 2015, 28, we translated into the products and processes. So again, product and processes created. From there, 2018, we want to move into manufacturing. That is where 2018 we vertically integrated into and to become the
the fully integrated SynBio player. So normally in synthetic biology, there are different companies. Some companies do discovery process, some companies make the cell factory, and many of them are not taking through all the way into making fully integrated process. That's where we were the first to build in, at least in America, that one. Then by 2020, from buying the factory to turning the factory into work and begin manufacturing and scale up of our product. Then another major inflection there, 2020, I want to announce that we built a joint venture with the BBGI. It's called Win Ingredients. Win Ingredients is going to be leading the Manus technology platform and certain kind of products into the Asia. That was a unique vision, because normally these kind of breakthrough, the pioneering technologies takes a lot of years to come into Asia, rather than we want to, I personally motivated to fast track that, bring these technologies into Asia. That's where the joint venture we built with the BBGI, the Thailand company. So what we want to accomplish through this technology by 2030, that is by 2030, we want to be carbon neutral and sustainability. Again, this technology has the power to become really sustainable, right? And wide array of natural products, several products bringing into the market. That is what we are, from 2020, we are envisioning to 2030. So, a little bit more about Manus Bio's platform. What is synthetic biology? Synthetic biology is programming cell as a cell factory, right? That's a central theme around it, right? Converting a cell, a biological system, as a factory, right? So here the Manus platform technology, how we built it. So Manus platform technology built around the inspiration from the plants. How do you recreate the plant processes? Or how do you decode plant processes and recreate in this microbial system? If you look into the evolutionary history, just simple way to explain, a plant is a C++ program. A microbe in an evolutionary, landscape, it is a R program or Python in a computer system, right? In a language case. So how do you take a C++, decode it and recode using an R program, right? So rewrite in R. That's how I say about it. But that microbial cell factory is not just enough to make products. There are a lot more technologies need to come there. That is where this century's most exciting things happening. Convergence of technologies. We are combining digital, biotechnology, and physical technologies together, creating best-in-class natural products. Right? So these all technologies combining together because it disrupt the industry. Why I believe it will disrupt the industry is that because it changes the landscape of manufacturing. Traditional manufacturing, from moving from a traditional chemical factories to these bio factories, which are sustainable, renewable, and much economical. This one, and combining these technologies, and this is a precision fermentation technologies, right? So these technologies are the next level of manufacturing technology creation using biotechnology. So this is about Manus Bio's platform technology and how we created this platform technology where we stand. Then, and I would like to take you a little bit insight into the central piece of here is the cell factory, right? It's called a universal chassis. It's like building a car. You have a chassis, then you put different parts there, you get different models of car. The similar way you can build the chemical systems, chemical products building a chassis, because biology is highly modular and a linear fashion. It is a complex system, but if you look into the chemistry, there are few chemistries you can build it around. You can make tens of thousands of chemicals out of it. So we have a central system called a universal chassis. It's a microbial cell factories. So we chose these cell factories based on the chemistry of the product we want to. We have one for protein. We have one for a class of molecules called terpenes. We have one for a class of molecule called alkaloids. We have one for a class of molecule called phenylpropanoids. These are the natural chemicals you use in your daily life through your plants or eating the vegetables, or when you
consuming through your beverages or other ways to perfumeries or flavor ingredients, food ingredients, right? Then how do you build this one? That's where the core biotechnological program coming. It's called metabolic engineering. How do you engineer the metabolism of a cell? Because like us, these microbes is a living organism that eat glucose and break it down and create different chemical species inside the cell. So how do you take the glucose inside the cell and direct that towards a particular product? That is the framework of metabolic engineering. Then the second is the protein engineering. So this is a catalysis process. The catalysts are the proteins. How do you engineer the protein? Because naturally these species are evolved not to produce, not for us to produce an industrial scale. So this is a very slow process. How do you improve the catalytic process using engineering the process? It's called a protein engineering. Then the systems biology, because it's a systems level problem. Because cells or biological systems are highly complex, interconnected, with very interactive system and dynamic system. So you need systems level characterization in order to understand the engineering, what happened inside the cell when you engineer the cell. So these are the three core technological platform. It's called a bioassembly line. Then you create custom cell factories. So when you make those kind of cell factories, you make a product. The same product can go into food and beverage. The same product can sometimes go to beauty and wellness. So like that, you can create custom cell factories, and that custom cell factories will go to diverse end markets. Right? We are talking about trillions of dollar market. It is not a small market opportunity with the synthetic biology or modern biotechnology. It's anywhere from food and beverage to beauty and wellness to consumer products to biochemicals to sustainable materials to pharma and biotech. So you can see that it's a very disruptive technology, can go so many verticals in applications. From there, I would like to show you a simple example here, a case study kind of thing. So how do you build, when you talk about building the cell factories, this is an example of one of the product we built. It is a rare components in citrus oil. This is a product which is normally traditionally extract from in order to make it, you need a 400,000 kilogram of fruit, right? For 1 kilogram of this product, because this is a parts per billion or parts per million in the plant systems. So you need to extract from so much. But you can now recreate that production process, because plant has a script there inside the plant or that fruit, how these molecules are formed. So you can take that script and translate into a microbial cell and ferment that microbial cell. But it was not just an easy, not that straightforward thing, right? If we look into here, you can see that the top, we need these enzymes to do these chemistries, converting from one molecule to other molecule to make the finished product. So we brought the enzymes, it's called a bioprospecting. You get the enzyme from various plant species, one from a grape, one from a stevia plant, one from a happy tree. Then you put into the cell, then you engineer the cell or tweak the cell, almost 200x amplification through the cell, like taking a glucose and converting to your end product. So this is very complex microbial or cell engineering program. What is the beauty of this one? You can produce once these through fermentation from a 10 kilogram of sugar, you can produce a kilogram of product. Right? So that is the power of this technology. You don't need to grow this much fruit to extract. That's special ingredients, right? You're using, rather than you can make everywhere. You can make, once you have this microbial system, this script of a factory and the processes, you can produce anywhere in the world. No, you don't need to grow, all the citrus in California or Brazil or China. So you can produce even anywhere in the world that particular ingredient. So that is the power of. I think the most exciting thing. This is a decentralized. Wherever you have a carbon available, right? The primary source is carbon, and start with the sugar, and eventually this technology in 10 to 20 years going to migrate into various carbon sources.
right? Natural sources. So that way it can be, deployed anywhere in the world, these kind of manufacturing technologies. That is the power of this manufacturing technology. And here is our factory. You can see that, we scaled up and manufacturing this product, which is not growing in the plant. It is in a factory. It is amazing to see that. If you asked me 20 years before, when I was doing my research, it was impossible to think to do this one, because it's a complex, highly complex 30, 40 molecules blend in one fermentation process, and taking the enzymes from various plant species, putting into a single microbial system and doing fermentation to produce. That's the last 10, 15 years. The amazing progress happened in the field of biotechnology, which is powered by the synthetic biology technology. So it's an exciting time. From there, I would like to show you how these technologies are scaled up, right? So you first develop in a laboratory with a very small scale. Maybe you do a 1 liter or even less than 1 liter. You start with the 0.1 to 100 ml fermentation. It's using just, putting your bacteria, giving them glucose, some minerals, growing it and trying to produce it. From there, you increase the scale up to 50 to 500,000 liter fermentation process, right? So that's how it is, from very small scale to systematically go to the scale. That's where the industrial scale coming. So here at the top, you see a couple of products we scaled up from a bench scale. You can see the lab scale or bench scale to the pilot scale and production scale. Multiple products scaled up. That was incredible to see from an academic research turning around to creating industrial processes and scaling up manufacturing and bringing product into the market. So what is since we are one of very unique in terms of fully integrated in bio company, right? What is the fundamental reason of success of Manus Bio? What is Manus Bio makes different than other the industrial players or others in bio companies? Here what I say, the difference is in the fundamentals of the thinking, right? In the last almost a decade before, there was a thesis emerged in the synthetic biology. It's more like a machine. So it's like parts. Oh, you can combine the parts, you can create it. Absolutely wrong. That was, that's how I characterize it. Because this is an organic thinking, right? Why do we need an organic thinking here, right? Because cell factories are highly organic system of dynamic and intricately connected parts. It is interdependent inside our body. If you take a cell, this is highly interdependent. It's connected pieces. You can just treat the system as it like individual components. Then you try to individually optimize the components. It doesn't work out like that. So that fundamental thinking from machine to organic thinking on that was the breakthrough happened in terms of when we built the platform technology, right? So that fundamental design thinking, from there too, you can see that as the philosophical design thinking space, we are moving more and more into systems level thinking. If you think about, I just want to smart cities, right? We are not trying to solve a problem in an isolated way. No, we are seeing it in a holistic systems level and trying to solve the societal problem. The same thing here also. This is a very complex systems level problem. So from a reduction to the systems thinking, right? Because you have to see, one is the microbial cell factory. I'm talking about the next level is in the manufacturing context. Because you are putting this into a tank where you have sugar, you have water, you have a lot of metals, minerals, and we have enzymes. You have a cell as a physical thing, and you have air pumping through this one because you need oxygen for this one. Then a lot of molecules there. At the end, you are driving this biological system to produce a specific product in a specific condition. So you have to see all this from a reductionist thinking to the systems level thinking. That was fundamentally we differentiate in an industrial point of view. I would say it is the fundamental design thinking, right? In the cell factory engineering as well as scale up and manufacturing. That is the core
of Manus success, in another way to say. I would like to show you some of the success in terms of the factory, because this is we own one of the largest fermentation facility in a bacterial fermentation facility in North America, we have all kinds of scales. You can go from a smaller scale to large scale piloting capacities to the almost 2 million liter of the fermentation capacity. So these allow us to really translating this technology into product into the commercial market. Okay, what do we fundamentally do? We are making more from nature while taking less, right? If you imagine, if you grow, let's think about making mint, right? If you grow the mint plant per hectare, you can make maybe 50 kilogram, 100 kilogram per year, right? Mint extract, which is used in your chewing gums and all kind of products. But if you grow sugar, you can produce 10 to 20 metric ton of sugar. Right? If you convert that sugar using these microbial cell factories to mint, because you can take the plant processes from the mint plants and transfer into microbial system and engineer that as a cell factory. You think about 10 to 20% per hectare yield, you're amplifying to almost 2 to 4 metric tons. So you can see that the drastic shift in that, the productivity of the land. Basically, we are making more from a less of hectare of land. So for example, 1 metric ton, you can calculate how much land we need to make 1 metric ton of mint, compared to you are making from 1 metric ton of mint from through fermentation process, you can produce from 1 hectare of land. That's a fundamental disruption there. Then significant opportunity for us, the lot of production from environmental and socially sensitive places, right? We can move around this manufacturing really, industrial water consumption, industrial and arable land consumption, as I mentioned, and minimal toxic waste. And you are not pumping any toxic waste into your water systems, your rivers. So that's a big, also the energy consumption and stable long-term price and quality on these products, rather than you grow plants and producing this way, and significantly lower in the carbon reduction. So what we personally think that Manus technology alone reduces 0.8 gigatons per year by 2050. So synthetic biology is just emerging now. This is this century's technology. This is going to disrupt, and this biotechnology is going to touch every aspect of human life. That's where we stand. I'm happy to answer any questions, and thank you. Thank you very much แล้วก็ในช่วงนี้นะคะขอบคุณด้วยนะคะสำหรับดร.อาจิพาริลนะคะท่านก็มาท่านเป็นผู้ก่อตั้งแล้วก็เป็น CEO ของ Manus Bio นะคะซึ่งทำให้เราได้เห็นภาพรวมของ Synbio เทคโนโลยีทั่วโลกแล้วก็รวมถึงนวัตกรรมนะคะทางด้านของ Synbio เทคโนโลยีเนี่ยจาก Manus Bio ของทางดร.อาจิไปแล้วนะคะ So I think that we all really agree that Manus Bio is a pioneer in using Synbio to produce natural, sustainable and low cost products over here. So I would like to say thank you so much for Dr. Ajit Parel for sharing with us your insight about the development of sustainable bioeconomy around the world. All right, thank you so much. สำหรับหัวข้อถัดไปนะคะเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันเมื่อสักครู่เนี่ยเราคุยกันไปถึงภาพรวมของเทคโนโลยีSynbio จากทั่วโลกแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเจาะลึกที่ประเทศในฝั่งเอเชียกันบ้างก็คืออย่างเช่นในทางประเทศสิงคโปร์เองนะคะกับหัวข้อ Synergy Supporting Synthetic Biology Innovation in Singapore towards a Global Bioeconomy Hub ค่ะซึ่งเราได้รับเกียรติจากดร. Kostas Vavisas นะคะท่านเป็น The Consortium Manager of Synergy The Singapore Consortium for Synthetic Biology ค่ะ
ซึ่งท่านจบการศึกษาระดับปริญญาเอกในสาขา Biotechnology จาก University of Copenhagen นะคะแล้วก็ได้ทำงานวิจัยในระดับนานาชาติมาแล้วในหลากหลายประเทศเลยนะคะอย่างเช่นในประเทศกรีซในออสเตรเลียเดนมาร์กแล้วก็ในสวีเดนด้วยค่ะปัจจุบันนะคะท่านดำรงตำแหน่งนะคะเป็นทั้งนักเขียนบรรณาธิการสายวิทยาศาสตร์แล้วก็เป็นที่ปรึกษาทางด้านของ Synthetic Biology และ Biotechnology ด้วยค่ะ For this session, for the next topic, ladies and gentlemen, let's meet another expert on biotechnology. Dr. Kostas Wawitsas is the consortium manager of Synergy, the Singapore Consortium of Synthetic Biology, with the topic of supporting synthetic biology innovation in Singapore towards a global bioeconomy hub. Dr. Wawitsas holds a PhD in biotechnology by the University of Copenhagen. He has conducted research among others countries like in Greece, Australia, Denmark, and Sweden. And he's also worked as science writer, editor, and consultant on synthetic biology and biotechnology too. So, ladies and gentlemen, please welcome Dr. Kostas Wawitsas, please. Okay, Dr. Wawitsas, please. Thank you for the kind introduction, and I'm very excited to be here in this meeting of Symbio Thailand. If I'm not mistaken, this is one of the first meetings where you gather everyone in the region to talk about synthetic biology. So I'm really excited to see our neighbors getting onto the train, and we're of course ready to help. You also gave a nice introduction about me, so I don't have to introduce myself, but yes, I've been around in the synthetic biology and biotechnology world for a few years. I've worked in Europe, Australia, and now I'm in Asia, in Singapore. I was a scientist working with algae and cyanobacteria. And I started working with synthetic biology, I think around 2014, 2015, when I was a PhD student, and slightly started moving towards the applied area of synthetic biology. In this presentation, I will tell you a bit what we are doing in Synergy and the SynCity, which is the Synthetic Biology Translation and Innovation Center of Singapore. And we'll not have a lot of science, but we'll tell you a bit our approach to how we help innovation and how we envision that synthetic biology will reach applications in real world markets. So a bit about Synergy. We are a national platform. We are the Synthetic Biology Consortium of Singapore, and we are funded by the national government. And our main mandate is to work on how to create an ecosystem of innovation. So our main role is to understand what are the needs, talk to everyone who is here, academics, industry, other stakeholders, promote synthetic biology, tell them that it is a solution of an integral part of bioeconomy, and then we facilitate collaborations. How we do that, I'll talk to you in the next few slides. Of course, or I hope most of you know a lot about synthetic biology. Every paper and every presentation about synthetic biology has a definition or try to explain what it is, and of course I have to fall in this trap myself. But the definition I like using is that synthetic biology is the discipline where we use biology as a living component, or we use engineering principles in order to transform biology and fit it to our needs. So compared to traditional biotechnology, where you find an organism that does what you want to do, synthetic biology makes you build the organism and find the optimal biosolution, especially in markets or in applications that on the first glance are not relevant to biology even. The engineering component is very important, and what we do in Singapore in the Center of Synthetic Biology is we have quite heavily invested in our biofoundry. The biofoundry is an automated facility where
many of the processes normally done in the lab and are quite automated. And I'll give you a small introduction in that. We focus a lot on this design, build, test, learn cycle, where engineers use all the time. So the idea is that when you create a strain, you first rationally design what you want to do due to the tools of synthetic biology of DNA reading and writing and creating constructs in a predictable way. You build it using your instrumentation, and then you test it, and then you use the test results to learn what you did and why what you did is right or wrong. And then you design again, and you do a lot of iterations of design, build, test, learn, which of course are very laborious if you do it manually, but in using high throughput equipment, that can become fairly trivial. So our biofoundry in Singapore is one of the oldest one in the region, and is part of the Global Biofoundry Alliance, where biofoundries from all across the world join and exchange ideas, expertise, and know-how in order to improve practices and make biology easier to engineer. A few instruments that we have, just to show you how we do things. The processes that are automated. So we believe that you cannot, of course, automate everything, and there's no point in automating everything, but you should automate processes that are repetitive, boring, and there is an advantage of having a machine doing it versus a human. The reason is a human gets bored, makes mistakes, right? And you want some, especially when you do engineering, high throughput engineering, you want a repetitive process that can give you good feedback on what you are doing and why. So the first part that we usually automate is liquid handling, right? From the simple open drones or open access small robotic facility where you can customize to bigger liquid handlers and the acoustic liquid handler Echo. The second workflow we have automated, which actually has deemed very useful, is the protein design. And what we are very strong in Singapore is the design of many enzyme iterations, which happen through the liquid handling I showed you before. But then we have an automated purification and crystallization methodology. So essentially, we take our enzymes, and when the goal of the project is to improve the physical properties of an enzyme or some protein, crystallization and protein structure characterization is very important, and that is done in an automated way, and that actually has helped us a lot into producing solutions for industrial problems, both scientific and industrials. The third one is automated. When you are handling a lot of microbes, then you need, of course, to make the selection and the handling a bit automated, a bit easier to understand, and remove a bit the human factor. Usually those projects that we work in are involving the detection of a biomolecule. It might be a metabolic engineering project or some sort of assay that gives you an idea how your microbe is performing. And then, of course, good analytics, integrated analytic instruments are important. Our most important instrument and heavily used is probably the rapid fire, which allows for runs that are a few seconds. It's mostly a qualitative instrument, so it gives you an indication if your strain is producing a lot or a little of the compound of interest. However, it allows, because of the run being a few seconds, it allows for multiple runs within a day, so thousands of runs, where a typical LCMS run is several minutes, and that creates a bottleneck, of course. The fourth part or fifth part is biofermentation. So everything has to grow up in a scale. It has not been done in high throughput, at least not yet, because of course of the cost and the lack of resources that you cannot have hundreds of fermenters.
However, the integration of properly measured fermentation facilities together with modeling that I'll mention in the next slide allows us to gather data and then run in silico a lot of fermentation experiments, and that gives some sort of not exactly shortcut, but a way of running quicker lots of different analyses and identify potential parameters that affect production or cell behavior in a bioreactor from small to larger scale, and that leads to quicker and easier product of strain optimization, be it in the genetic strain engineering level, or more often in the fermentation level, the parameters that make your productivity higher or more efficient use of resources. The BioFoundry has done more than millions of enzyme screens, and every day our automated colony pickers pick thousands of colonies. So that slide is to give you an indication how a facility which is not cheap, it requires a significant investment, allows a big group of scientists that use it to essentially spend more time designing experiments and analyzing data, rather than spending time in the lab trying to figure out why this cloning didn't work or what is wrong with a strain not growing, things like that. I mentioned the BioFoundry Alliance. So as of 2021, there are 27 members, several in China, a couple in Japan, Australia, UK, a lot of BioFoundries, and the US, of course. The reason we champion the BioFoundry model is that we think that a centralized facility is the best way to use resources optimally. I think it's unrealistic to have all those automating instruments in different research labs in many places around a single country, for example. And of course, one single research group cannot make full use of the full automation facilities. So in that sense, it's good or has been identified as a good way to promote synthetic biology innovation, to have available BioFoundry facilities, central labs, usually backed by governments that have the long-term view and the expertise and the resources to invest into such shared facilities, and serve the whole community, both the scientists and the industry. The BioFoundry Alliance tries to standardize a bit the processes and help different labs do the best of find the best way to buy the right instruments and to get streamlined processes. Now we'll go a bit into some projects that Synergy and Syncity has worked on. Usually the most common projects we have is around biomanufacturing, so either strain engineering or enzyme engineering. Of course, to do that, synthetic genomics is the way to our approach, meaning that we use high throughput engineering tools and DNA synthesis in order to synthesize the strain of interest. And other areas we are slowly going into is environmental remediation tools, automation, sensors, but also more fancier topics, more recent, like DNA data storage. And now we are going into alternative protein space as well. We'll show you a few examples of some projects that we have catalyzed. The idea is that biotechnology and synthetic biology is an important part of the bioeconomy, meaning that if we want to have a circular bioeconomy, then of course you need to reuse every possible biomolecule or every possible resource and put it back into the circulation. Nature does that for billions of years. And in order to do that efficiently, we need to
draw into the expertise of nature and also use it and adapt natural resources to our own needs. One clear example of how that is done is environmental remediation. That goes to what I mentioned about using biology in fields that seem irrelevant to biology in the first place. So projects like electronic waste have, of course, a wealth of resources in there, like precious metals and quite a lot of materials that can be reused. Recovering that material from waste is challenging. And then some work being done in our consortium shows that bacteria expressing the proper enzymes in the proper conditions can recover back quite a few of the resources into a way that can be reused by the industry. Microbiome is another area of focus. Because we cannot or we don't want to engineer usually humans or other animals, we can interact with more complex organisms using the microbes. So we know how to engineer microbes, and we know that a lot of microbes in our bodies are responsible for many conditions. And the idea behind those kind of projects is that microbes can be transformed to become living medicines. One good example is about a disease, a metabolic disease like PKU or diabetes, where you have a metabolite not being able to be processed, or a metabolite that is toxic in essence to the body. I mean, and living medicines engineer probiotics that are normally found in the body can act as essentially living medicines. Of course, metabolic disease are the simple way to move forward, but however, there is more research in more complex disease like cancer, where medicines, where microbes are engineered to deliver a specific cargo that is released and treat the disease. If we ask people around the world, which is one of the landmark synthetic biology programs, many people mention the synthetic genome, and the Singapore Biofoundry and the Synthetic Biology Research Center have played our part from the very beginning of this synthetic genome project. The idea is that the Yeast 2.0 project would replace all yeast chromosomes by synthetically engineered chromosomes, which means that each lab or many labs in the world, as you see, have separated tasks. And Singapore will build chromosome 15 of yeast, Baker yeast, Saccharomyces cerevisiae. The idea behind the project is to show that it's possible to take artificially built DNA, oligos that you order from in silico synthesis, and patch them up together and make viable functional chromosomes. What this allows also is to make changes. I won't go too deep into that, but the engineered chromosomes, which are almost identical to the natural ones in terms of genetic information, they have areas that allow recombination. They have a different codon users, which allows us for chromosome engineering. And they have a different area of where the tRNA molecules are expressed and produced in, through a different, in a separate artificial chromosome. Of course, as I told you, the most usual projects are about pathway optimization, and that's where the real expertise of our Biofoundry and the synthetic biology know-how comes in. Of course, you saw a good presentation by Dr. Ajay Kumar before about what Manos does. The idea is the same. Nature has resources and has pathways to do almost anything. However, the natural organisms might not be the ideal biotechnology vessels that you can use to in an industrial setting.
So essentially, you move the enzymes and all the metabolic engineering pathways into a strain that you can work on and you can grow in a fermentation setting, and then introduce the genes, optimize them, because of course they're not going to work the exact same way in different organisms, and using those design, build, test, and learn cycles that I told about before, then you get strains with improved productivities, and actually opens the door to new projects and to using microbes in areas where you cannot use. I'll let you see some of our headlines that we make. So going back to Synergy, Synergy is not doing the science. We are helping the interactions. And how we do that, we have catalyzed more than 20 academia and industry collaborations. And we are part of a vibrant global synthetic biology community. Both myself and our director, Professor Matthew Chang, are trying very hard to talk to everyone in the world who is interested in synthetic biology and get a global community, because we think in order to advance the bioeconomy, we have to do it together. The model that we usually promote of collaborations is that of the public-private partnerships. What we do is, of course, we know that it's not the only way to move forward, but that's what we can and we promote in order to build collaborations. So if you take in the slide the case A, I'll take two cases of one idea being science idea grown in the industry, in the university, and then it gets commercialized. Usually, there is a basic research, exploratory research that might give a proof of concept. And that gives an idea that can be having an application. Then that idea might be patented, licensed, and sent over to an industrial partner, which can be some separate entity or spin-off from the university, which does protein development, commercialization, and that leads to the market. That is a linear process, and that works well in many cases. However, there is it depends a bit on luck, meaning that you have to have disconnected public and private sectors, and the innovation has to happen in a way that makes sense to the industry. Another way to do that is to create public-private partnership centers where in this encompass the whole design and development of the product. In the second case, the idea comes both from the industry and the public, where they see a project or a social need. Market analysis and market needs are incorporated from the very beginning of the idea of the product development. And then you can have also external input like societal needs or public opinion through the involvement of government agencies or non-government organizations. These allow research to go into directions that may not be marketable directly, or they need significant investments and appease smaller markets. However, they cover bigger social needs. One example of that is the Center of Tropical Disease that is in Singapore, where the government, together with Novartis and the National Research Foundation, have built an excellent center where the company and the institutes have hired scientists, and they are treating tropical disease that do not have a big market. However, there is a big social need for the treatments to reach the patients. Public-private partnerships join together academia and industry, and they use the different skills. They reduce the costs due to the different the way they are built in terms of project development, and allowing or making more efficient designs that are focused on a particular product. And of course, because of the industry involvement,
Usually the timelines and the milestones are more to the point rather than having the freedom of the academic research that can go in different directions and find different ways. However, as I stress that this is not the way to commercialize, and of course, a startup might be more relevant to adapt to a new and changing environment. Already established big industrial entity might be more relevant to do concentrated product development and understand the needs and how the market evolves. A few examples of collaborations that we have catalyzed are Wilmar and NUS Corporate Lab. Wilmar is a big agri-tech giant in Asia and I think in East of Africa. And what we have together, SynCity, NUS, and with funding from the Singapore government, is an innovation center called Wilmar at NUS, where scientists with the head count is around more than 50 scientists, evaluate and test critical components that can be used in food products and the production of enzymes and biochemicals that can be relevant in biomass treatment or in product improvement. A similar example is Huahao, which is a Chinese chemical company, which is now going into the bioproduction space. So the company is coming to Singapore and building a biotech bioproduction facility, and on the same time is building a research lab at National University of Singapore. This project scope is production of industrial polymers, bioplastics, and recovery of metal e-waste. So in that sense, a company that it was in, let's say, controversial industry, chemical production, is becoming involved in to the bioeconomy and gets a low-risk way to invest in R&D because the funding, part of the funding comes from Singapore government and National University of Singapore, but also gets a way to tie research to their bioproduction. A third example of collaboration, it's just much smaller, but I think it was pretty fun for the people involved, is the Singer Colony Picker. So Singer Instruments is a UK small company which builds automated instruments. Their idea was to have an automated way to pick colonies from Petri dishes using optical recognition mechanism. So not only identifies the colonies and picks them and dissolves them into the growth solution, but also you can ask the instrument to pick up certain colors or certain size and above, or have different things if you introduce new detectors. The company sent over their prototype at NUS, and through a 2-year collaboration, they developed an improved version, which was working quite well, and it was integrated into the systems. And then that way, the company established a presence in Southeast Asia, and they had the real feedback from the users and quite good credentials that they could then use to sell their instrument, which was, I think, quite successful. Synergy has quite a few academic and industry members, so we are a national platform, and even though we are housed at the National University of Singapore, we are partnering with all the major institutes in Singapore. Our industry partners who are members, who are paying subscription, are involved into are big companies in the multinational companies, some household names you will recognize like Agilent, Illumina, Twist Bioscience, and GenScript, but also a lot of startups which are involved in different areas. The idea is to have a nice collaborative environment where companies with different backgrounds can interact with our researchers and with themselves, and also build up innovation. And we are also the global point of collaboration with various partners. I mentioned Global Biofoundries Alliance, but we are a major component of Asian Synthetic Biology Association with members from Singapore, China, Japan, and South Korea. And we interact
closely with many national organizations. I hope in one of my future presentations, I will add the Symbio Thailand over there as long as we start building some more connections. Our members become more aware of what is happening in Singapore, and we have also some small funding to initiate projects, but also help our partners to apply for bigger grants from the government or internationally. I would like to thank you for inviting me over. I'm very excited to learn more what you guys are doing in Thailand. And I can say that both me and our director, Professor Matthew Chang, are very keen to help as much as we can, build collaborations and learn more about what you guys are doing. Your needs are different and your capacities are different. And I think all of us together, we can bring to the table quite a good, how should I say, amalgamation of expertise that can help us all put bioeconomy into our lives. Follow us on our social media if you want to know more what we are doing in Singapore, and please feel free to ask any questions or contact me if you have any ideas or questions, or you want to chat about what we do in Singapore. And thank you for your attention. Thank you. Thank you for Dr. Kostas Valvisas. So please remain with me as I have one question for you. Absolutely. Dr. Valvisas. Okay, the question is, according to our theme event, how Symbio inspired Thailand to new scope, do you have any idea or suggestion for Thailand? I think what we first did with Synergy, I will revert Synergy's experience. I don't know, to the point that it applies to you. The first thing is to identify a bit the needs and good stories that you can tell either to the government or to the industry or both about why synthetic biology is beneficial, but not in let's say in a very generic way that all we need to save the world, but you know, we have projects. And I know Thailand has heavy agricultural production, but also is heavy on industrial production and biofermentation. And I think you can, as far as I know, all your major pharmaceutical or biotech companies have their facilities in Thailand, which is great. I would start by inviting everyone and talk about synthetic biology and see what is their interest. They might initially not want to be associated with synthetic biology because they think, oh, this might be a controversial topic, or they might be hesitant to move and invest. But I think when you have people together, understand their needs, get a few dedicated people that champion biotechnology and bioeconomy, then you get some traction. Because at the end of the day, people want to find new solutions. People want to use biotechnology. I'm pretty sure the students and the younger people who get involved, I see that in our case too, are very excited into getting bioeconomy up and running and actually working. So I would say two things. One is understand what are the needs and find a few good success stories and build a good narrative on how you can get biology in there. Getting help from outside also helps, and that was the case in Singapore. I think the involvement from the early stages of our director with the global synthetic biology players like Symbio Beta, Symbicide in the UK, and more recently in Europe and in Australia, that helped a lot in saying that, hey, there is a community out there. I can also revert my experience from Australia, where I went there and we started building a synthetic biology ecosystem there, is that you need to, of course, adapt a bit to each country. So Australia is very different than Singapore, both in terms of size, population, and resources, but also connectivity and expertise, and how people's values also that play a role. So I would say, answering very long, be part of the community and find some good stories with that work in your country. Thank you, thank you. So we can adapt. We you know, each country. To wrap up for your answers.
we should like for in every countries we have different kind of background and different kind of things. So you suggest that it should be mix and match according to the countries overviews, right? Exactly. So each country has different things, especially on the application level. However, science is global. So in that sense, in order to communicate and exchange ideas, collaborations are, I think, very important. Thank you. I love your answer so much. So thank you very much once again for Dr. Kostas Visas, the Consortium Manager of Synergy, the Singapore Consortium for Synthetic Biology. Thank you for sharing with us your insight about the synergies, vision, mission, technologies, and of course, I love all things about the partnership and great collaborations that you join with all the partners. It's amazing. Yes. อันนี้นะคะก็คือท่านที่2นะคะดร. คอสตัส วาวิตัสค่ะซึ่งท่านเป็น The Consortium Manager ของ Synergy นะคะ The Singapore Consortium for Synthetic Biology นะคะเป็นหน่วยงานของสิงคโปร์นะคะที่ช่วยสนับสนุนในเรื่องของSynbio เนี่ยแหละค่ะก็ท่านก็มาเล่าให้เราฟังนะคะถึง supporting synthetic biology innovation ที่เกิดขึ้นในสิงคโปร์นะคะที่เขาจะขับเคลื่อนให้ที่สิงคโปร์นั้นเนี่ยเข้าไปสู่การเป็น global bioeconomy hub นะคะซึ่งเขาก็ทำได้ดีมากนะคะอย่างที่ทุกท่านเห็นว่ามีหลายโปรเจกต์มีหลายโครงการแล้วก็มีความร่วมมือนะคะ partnership กับหลากหลายหน่วยงานเลยน่าสนใจมากนี่คือเป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะสำหรับเมืองไทยของเราด้วยค่ะ Thank you very much once again for sharing with us. Thank you. ในช่วงนี้นะคะขอนำทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่วงเวลาสำคัญแล้วค่ะนั่นก็คือการแสดงเจตจำนงความร่วมมือนะคะของ17หน่วยงานภาครัฐองค์กรการศึกษาและองค์กรภาคเอกชนนะคะในการเข้าร่วมเป็น Synbio Consortium ของเมืองไทยของเราและเป็นครั้งแรกของเมืองไทยด้วยค่ะโดยที่หน่วยงานที่เข้าร่วมนะคะมีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะหน่วยงานแรกคือสำนักงานสภานโยบายการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติหรือสอวช.ค่ะหน่วยงานที่2คือสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือสนช.หน่วยงานที่3นะคะสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยโดยสถาบันนวัตกรรมเพื่ออุตสาหกรรมหน่วยงานที่4บริษัท BBGI จำกัดมหาชนหน่วยงานที่5นะคะคือสถาบันวิทยาสิริเนธีหน่วยงานที่6คือสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช.โดยศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติและเขตนวัตกรรมระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกค่ะหน่วยงานที่7คือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหน่วยงานที่8คือมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หน่วยงานที่9คือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีหน่วยงานที่10คือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีหน่วยงานที่11มหาวิทยาลัยนเรศวรหน่วยงานที่12มหาวิทยาลัยแม่โจ้หน่วยงานที่13บริษัทเทสบัตจำกัดหน่วยงานที่14บริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดมหาชนหน่วยงานที่15บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนหน่วยงานที่16บริษัทเบทาโกรจำกัดมหาชนและหน่วยงานที่17ค่ะบริษัทไบโอบัดดี้จำกัดค่ะและเพื่อให้ทุกท่านนะคะได้เห็นภาพรวมของการจัดตั้งเครือข่ายในครั้งนี้ดิฉันขอเรียนเชิญ1องค์กรที่สำคัญเลยนะคะถือว่าเป็นหัวเรือในการขับเคลื่อนนวัตกรรม Synthetic Biology ในประเทศไทยค่ะขอเรียนเชิญคุณชัยวัฒน์โควาวิสารัตน์ท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนและยังเป็นรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและประธานสถาบันนวัตกรรมเพื่ออุตสาหกรรมนะคะให้เกียรติมาเล่าถึงภาพรวมและวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งเครือข่าย Thailand Synthetic Biology Consortium เรียนเชิญท่านค่ะสวัสดีท่านผู้บริหารสำนักงานสภานโยบายการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาตินะครับสอวช.ท่านผู้บริหารสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติสนช.ท่านผู้บริหารสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยโดยสถาบันนวัตกรรมเพื่ออุตสาหกรรมผู้บริหาร BBGI จำกัดมหาชนท่านผู้บริหารสถาบันวิทยาสิริเมธีผู้บริหารสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติสวทช.ท
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีมหาวิทยาลัยนเรศวรมหาวิทยาลัยแม่โจ้ท่านผู้บริหารบริษัทเทสบัตจำกัดบริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดมหาชนบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนบริษัทเปทาโกจำกัดมหาชนและบริษัทไบโอบัดดี้จำกัดผมในนามของกลุ่มบางจากและสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยโดยสถาบันนวัตกรรมเพื่ออุตสาหกรรมหรือสนอ.มีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในพิธีแสดงเจตจำนงในการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือ MOU เครือข่าย Thailand Synthetic Biology Consortium ในวันนี้ผมขอขอบคุณสนอ.และสำนักสภานโยบายการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติสอวช.ที่ได้ริเริ่มโครงการก่อตั้ง Thailand Synthetic Biology Consortium เพื่อเป็นเครือข่ายความร่วมมือในการผลักดันขับเคลื่อนนวัตกรรมและส่งเสริมอุตสาหกรรมจากเทคโนโลยีชีวภาพชั้นสูงในประเทศซึ่งสอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ชาติด้านยกระดับการพัฒนาอุตสาหกรรมภายใต้เศรษฐกิจ BCG ให้สามารถแข่งขันได้อย่างยั่งยืนจุดเริ่มต้นของเครือข่ายนี้เมื่อปีที่แล้วซึ่งมีความร่วมมือระหว่าง4ภาคีได้แก่สอวช.สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและ BBGI จำกัดมหาชนซึ่งเป็นบริษัทในกลุ่มบางจากจนถึงวันนี้ผมรู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่ได้เป็นสักขีพยานในพิธีแสดงเจตจำนงในการบันทึกข้อตกลงดังกล่าวเพราะเครือข่าย Thailand Synthetic Biology Consortium ได้ต่อยอดสู่ความร่วมมือระหว่างพันธมิตรมากถึง17หน่วยงานที่เป็นองค์กรชั้นแนวหน้าของประเทศไทยการผลักดันอุตสาหกรรมชีววิทยาสังเคราะห์สะท้อนถึงย่างก้าวสำคัญของประเทศไทยที่มีการเชื่อมโยงและขยายเครือข่ายความร่วมมือเพิ่มเติมระหว่างหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนภาคศึกษาเพื่อรวมขับเคลื่อนแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาระบบนิเวศ Synthetic Biologies ผมอยากจะเสริมอีกนิดนึงว่า Synthetic Biologies น่าจะเป็นเครื่องมือที่เปลี่ยนโลกอีกอันหนึ่งนะครับเราเคยได้ยินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบล็อกเชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ AI นะครับแต่ Synthetic Biology นั้นสามารถจะตอบโจทย์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ BCG ที่ผมได้เรียนไปเมื่อสักครู่นะครับซึ่งเป็นนโยบายรัฐของประเทศไทยหรือเรื่องของคาร์บอนฟุตปรินท์ที่วันนี้ COP26 ประชุมอยู่ที่กลาสโกว์เป็นเทคโนโลยีนะครับที่ตอบโจทย์ทั้งในเรื่องของสุขภาพนะครับเรื่องของการรักษาโรคภัยไข้เจ็บเรื่องของอาหารที่เรารู้จักกันในพวก plant based โปรตีนต่างๆเรื่องของเครื่องสำอางและสุดท้ายเรื่องของวัสดุอุปกรณ์เราสามารถที่จะใช้เทคโนโลยีนี้ย่นย่อเวลากระบวนการผลิตและลดการปลดปล่อย emission นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่วันนี้โลกต้องการอย่างยิ่งก็รู้สึกดีใจนะครับที่มีทั้งภาคเอกชนภาครัฐแล้วก็สถาบันศึกษาเข้ามาช่วยก่อตั้งคอนโซเชียมนี้และผมเข้าใจว่าวันนี้นะครับก็ได้มีการแชร์ริ่งนะครับในส่วนของเทคโนโลยีโดยดร.อาชิกุมารนะครับซึ่งเป็น CEO และก็ผู้ก่อตั้ง Manas Bio นะครับ Manas ก็เป็นภาษากรีกนะครับเป็นคำต้นของคำว่า manufacturing ถ้าเรารู้จักกันดีนะครับก็คือการทำด้วยมือนะครับ Manas Bio ก็เป็นผู้นำธุรกิจผลิตภัณฑ์ชีวภาพชั้นสูงมูลค่าสูงของสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็มีดร.คอสตัสวาวิซัสนะครับซึ่งเพิ่งจบไปเมื่อสักครู่นะครับเป็นผู้จัดการเครือข่าย Synergies หรือเป็น Singapore Consortium for Synthetic Biologies นะครับก็คงจะมีการร่วมมือกันนะครับในอนาคตอันใกล้นะครับแล้วก็เราเองก็คงจะเป็น
เป็น driving force เป็นแรงผลักดันสำคัญนะครับที่จะทำให้นวัตกรรมและเทคโนโลยีนี้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืนในประเทศไทยนะครับผมเชื่อมั่นว่าด้วยการมีส่วนร่วมจากผู้มีเกียรติทุกท่านทุกหน่วยงานทุกองค์กรจะช่วยส่งเสริมให้ Thailand Genetic Biology Consortium เติบโตเป็นเครือข่ายความร่วมมือเครือข่ายแรกในประเทศที่มุ่งขับเคลื่อนนวัตกรรมและอุตสาหกรรมชีววิทยาสังเคราะห์และเดินหน้าสู่ภารกิจในการปลดล็อกปัญหาการใช้เทคโนโลยีขั้นสูงด้าน Genetic Biology ในประเทศไทยได้อย่างบรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมายขอบคุณมากครับขอบพระคุณค่ะขอบคุณมากนะคะและนี่แหละค่ะก็เป็นที่มานะคะภาพรวมและวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งเครือข่าย Thailand Synthetic Biology Consortium ในวันนี้นะคะขอบพระคุณคุณชัยวัฒน์โควาวิสารัตน์ค่ะท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนนะคะรวมถึงยังเป็นรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและประธานสถาบันนวัตกรรมเพื่ออุตสาหกรรมค่ะทุกท่านคะในวันนี้นะคะเป็นวันสำคัญของเมืองไทยของเรานะคะที่จะมี17องค์กรหน่วยงานภาครัฐองค์กรการศึกษาและองค์กรภาคเอกชนจะมาทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือเซ็น MOU ร่วมกันเดี๋ยวดิฉันขออนุญาตเล่าถึงภาพรวมการร่วมมือของทั้ง17องค์กรสักเล็กน้อยนะคะทุกท่านที่กำลังจะเข้าสู่ช่วงของการลงนามร่วมกันนะคะที่จะเข้ามาอยู่ในซีนพร้อมๆกันในช่วงเวลาสำคัญรบกวนทุกท่านเปิดกล้องสักเล็กน้อยค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงเวลาสำคัญของเราแล้วนะคะเปิดกล้องได้เลยนะคะระหว่างที่เรารอทุกท่านมากันครบนี้ฉันขออนุญาตเล่าให้ทุกท่านได้รับทราบถึงบทบาทของแต่ละหน่วยงานแต่ละภาคส่วนสักเล็กน้อยนะคะเริ่มจากหน่วยงานภาครัฐค่ะประกอบด้วยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยโดยสถาบันนวัตกรรมเพื่ออุตสาหกรรมนะคะสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือสนช.สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือว่าสวทช.โดยศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติค่ะและเขตนวัตกรรมระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกนะคะแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งหน่วยงานของทางภาครัฐก็คือสำนักงานสภานโยบายการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติหรือว่าสอวช.ด้วยนะคะซึ่งทั้ง4หน่วยงานนี้ก็จะเป็นผู้ที่กำหนดทิศทางขับเคลื่อน BCG โมเดลนะคะในระดับของนโยบายสร้างเครือข่ายผู้เชี่ยวชาญจากภาคสถาบันวิจัยและมหาวิทยาลัยเพื่อที่จะสนับสนุนองค์ความรู้จากงานวิจัยและพัฒนาจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องส่งเสริมการวิจัยพัฒนาสำหรับการสร้างนวัตกรรมในสาขาของ Synthesis Biology เพื่อผลักดันต่อยอดให้เกิดการใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ร่วมกันกับทั้งภาครัฐบาลและเอกชนรวมถึงเป็นตัวกลางในการเชื่อมโยงหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนให้ทำงานร่วมกันแล้วก็ยังเชื่อมโยงให้สมาชิกในกลุ่มอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะคะมารวมกันนะคะเพื่อที่จะร่วมกันขับเคลื่อนตามยุทธศาสตร์ชาติแล้วก็เสนอแนะข้อมูลเชิงนโยบายต่อรัฐบาลค่ะส่วนองค์กรการศึกษาในครั้งนี้ประกอบด้วยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีมหาวิทยาลัยแม่โจ้มหาวิทยาลัยนเรศวรสถาบันวิทยาสิริเมธีนะคะซึ่งทางองค์กรภาคการศึกษานี้เป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเป็นผู้ที่พัฒนาองค์ความรู้เพื่อผลักดันให้เกิดการสร้างเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมทางด้านของ Synthesis Biology เพื่อผลักดันแล้วก็ต่อยอดให้เกิดการใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ร่วมกันต่อไปนะคะร่วมกันกับทั้งภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนด้วยค่ะรวมถึงร่วมสร้างและกระจายองค์ความรู้นะคะเพื่อพัฒนาอุตสาหกรรม Synthesis Biology ค่ะไปต่อกันที่ภาคของเอกชนกันบ้างนะคะสำหรับครั้งนี้เนี่ยมีทั้งหมด
6 บริษัทด้วยกันค่ะ บริษัทแรกคือบริษัทเดสปัตจำกัด บริษัทเดทาโกรจำกัดมหาชน บริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดมหาชน บริษัทไบโอบัตตี้จำกัด บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัท BBGI จำกัดมหาชน ก็เป็นองค์กรภาคเอกชนนะคะที่นำร่องในการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยี Synthesis Biology มาใช้ในเชิงพาณิชย์แล้วก็จัดตั้ง Thailand Synbio Academy เพื่อเป็นแหล่งพัฒนาบุคลากรทางด้านของ Synbio Technology ในภาคอุตสาหกรรมต่อไปค่ะ ส่วนพันธกิจของเรานะคะตามวัตถุประสงค์การจัดตั้งเครือข่าย Thailand Synthetic Biology Consortium นะคะได้แก่ข้อแรกเพื่อจัดตั้งเป็น Thailand Synthetic Biology Consortium เพื่อพัฒนาความร่วมมือทั้งในด้านงานวิจัยและพัฒนาการถ่ายทอดเทคโนโลยีและนวัตกรรมและการใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ค่ะข้อที่2ก็เพื่อที่จะสร้างเครือข่ายผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีชีวภาพและการเตรียมความพร้อมสู่การพัฒนาและใช้เทคโนโลยี Synthetic Biology ในระดับอุตสาหกรรมในประเทศไทยส่วนข้อ3นะคะก็เพื่อส่งเสริมการขับเคลื่อน BCG โมเดลผ่านเครือข่าย Thailand Synthetic Biology Consortium ค่ะข้อที่4เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจและกำหนดทิศทางร่วมกันระหว่างผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีชีวภาพในการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีสาขา Synthetic Biology ข้อสุดท้ายนะคะเพื่อเชื่อมโยงความร่วมมือแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างผู้ประกอบการและนักวิจัยในสาขาเทคโนโลยี Synthetic Biology ทั้งทางด้านภายในนะคะในภายในแล้วก็ระหว่างประเทศด้วยเพื่อต่อยอดและสร้างนวัตกรรมแล้วก็ส่งเสริมให้เกิดการประยุกต์ใช้เพื่อประโยชน์เชิงพาณิชย์ให้แพร่หลายต่อไปซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่เดียวระหว่างนี้นะคะเรากำลังรอให้ทุกท่านที่เป็นสักขีพยานและมีส่วนร่วมในซีนสำคัญซีนพิเศษนี้นะคะกับการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือครั้งแรกของเมืองไทยในการร่วมกันจัดตั้งนะคะนี่แหละค่ะก็คือเครือข่าย Thailand Synthetic Biology Consortium นะคะหรือว่าเราเรียกกันสั้นๆว่า Synbio Consortium เดี๋ยวรอสักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงนี้ดิฉันขออนุญาตประชาสัมพันธ์หนึ่งอย่างที่สำคัญไม่แพ้กันนะคะระหว่างที่เรารอทุกท่านมาถึงภายในงานของเรานะคะนี่นะคะขออนุญาตสวมบทความเป็นยูทูบเบอร์นะคะในการรีวิวสักนิดหนึ่งค่ะทุกท่านอาจจะได้กล่องนี้ไปนะคะกล่องนี้นะคะเป็นSynbio Surprise Box ของเราค่ะซึ่งด้านในเนี่ยก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายเลยนะคะก็ซึ่งท่านใดที่อยากจะได้เดี๋ยวรอติดตามกันเพราะว่าในช่วงบ่ายเราจะมีการร่วมสนุกรับ Surprise Box นี้นะคะในยามบ่ายกันด้วยกติกาจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาชมกันนะคะในกล่องนี้นะคะสำหรับ Synbio Surprise Box นี้นะคะก็จะมีหลากหลายอย่างเลยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเล่าให้ฟังเลยนะคะอันนี้คืออย่างแรกนะคะทุกท่านเห็นนะคะอันนี้คือ Food Safety แห่งอนาคตของเราค่ะถ้าแกะกล่องออกมาแล้วนะคะจะเป็นแบบนี้ค่ะนะคะเห็นแล้วทุกท่านเห็นแพคเกจจิ้งรู้แล้วว่าเป็นเม็ดฟูแน่นอนนะคะ Food Safety แห่งอนาคตของเรานี่คือเอนไซม์ล้างผักและผลไม้สลายยาฆ่าแมลงแบบเม็ดฟูค่ะผลงานวิจัยด้านเทคโนโลยีชีวภาพสมัยใหม่พัฒนาและผลิตโดยบริษัทไบโอมจำกัดนะคะผลิตภัณฑ์ธรรมชาติที่มีส่วนผสมฟังก์ชันจากเอนไซม์ที่สกัดจากจุลินทรีย์สามารถสลายยาฆ่าแมลงได้ลดความเป็นพิษของสารได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยสะอาดแล้วก็ปลอดภัยปราศจากสารเคมีอันตรายปลอดภัยต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะอันนี้คือสิ่งแรกที่เปิดกล่อง Surprise Box ของเรามาก็จะเจอเลยนะคะมาดูอย่างที่2กันบ้างอย่างที่2หาใหญ่เลย อันนี้ค่ะจะเป็น Future of Food นะคะหรือว่าอาหารแห่งอนาคตของเราค่ะอันนี้จะเป็นช็อตเบรดนะคะเป็นต้นตำรับจากสกอตแลนด์ผสานหนึ่งในวัตถุดิบอาหารแห่งอนาคตนะคะทางด้านของ CBD Infuse ค่ะก็จะเสริมเอกลักษณ์บนอัตลักษณ์จากเกสรกลิ่นพิเศษจากเทอร์ปินนะคะซึ่งเป็นสารสกัดจากกัญชาพัฒนาและผลิตโดย Taste Bud Lab ค่ะเปิดเซนซอรี่ทางด้านของวัตถุดิบแห่งอนาคตนะคะผ่าน3เซนซอรี่ได้แก่ Lemon Haze Tangerine Ghost Dream และ Blueberry Muffin นะคะก็จะแนะนำว่าให้ทุกท่านทานร่วมกับ Future of Drink ซึ่งก็เป็นเครื่องดื่มแห่งอนาคตซึ่งก็จะมาในกล่องนี้เช่นกันนะคะมาถึง Future of Drink อย่างแรกของเราค่ะ
นี่เลยค่ะ Future of Drink หรือว่าเครื่องดื่มแห่งอนาคตของเรานะคะที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ผู้ทานกาแฟนะคะนี่คือกาแฟโคบรูจากอินทนินค่ะเสริมความสดชื่นนะคะตามความชอบของคุณเลยนะคะก็คือสามารถที่จะทานควบคู่ไปกับนี่ได้ด้วยนะคะก็คือ Incredible เห็นไหมคะ Incredible Sparkling Orange Juice หรือว่าน้ำส้มคราฟต์โซดาค่ะแคลอรี่ต่ำน้ำตาลต่ำกว่าทุกแบรนด์ในตลาดกว่า 75% นะคะเพราะว่าใช้ฟู้ดไบโอเทคโนโลยีพิเศษที่ผ่านการค้นคว้าวิจัยกว่า 6 ปี เพื่อควบคุมจุลินทรีย์จากธรรมชาติให้ดึงน้ำตาลออกจากน้ำผลไม้ โดยที่ยังคงรสชาติความอร่อยสดชื่นของน้ำส้มแท้ๆเอาไว้นะคะอันนี้จาก Juice Innovate ค่ะอันนี้จากกาแฟโคบรูจากอินทนินนะคะแล้วก็อันนี้เป็น Incredible Sparkling Orange Juice น้ำส้มคราฟต์โซดานะคะจาก Juice Innovate นะคะก็นี่แหละค่ะเป็นกล่อง Synbio Surprise Box ของเราใครอยากได้บางท่านอาจจะได้ไปแล้วแต่ว่าท่านไหนที่อยากได้นะคะตอนบ่ายรอติดตามกันเราจะมี Synbio Mix and Match แล้วก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกแล้วก็ชิงรางวัลก็คือเป็น Synbio Surprise Box นี่แหละค่ะในระหว่างนี้นะคะระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะรอให้ทุกท่านที่จะให้เกียรติเป็นเข้าร่วมนะคะและรวมถึงเป็นสักขีพยานในช่วงเวลาของการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการจัดตั้งเครือข่าย Thailand Synthetic Biology Consortium นะคะได้เตรียมความพร้อมกันสักเล็กน้อยนะคะเนื่องจากว่าเวลาที่เราจะเริ่มในการลงนามบันทึกข้อตกลงในครั้งนี้นะคะกับ Synbio Consortium ของเราเนี่ยจะเป็นเวลา 11:11 นาที 11 เดือน 11 พอดีเลยนะคะก็เดี๋ยวรอสักครู่เดียวนะคะเดี๋ยวเราพักเบรกสักครู่แล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันในช่วงหน้าจะเป็นการลงนามค่ะสำหรับในช่วงนี้ฉันขออนุญาตระหว่างที่เบรกนะคะขออนุญาตย้ำอีกครั้งนึงสำหรับ17หน่วยงานเราต้องขอบคุณด้วยนะคะกับครั้งแรกของเมืองไทยเลยนะคะที่เรามีหน่วยงานซึ่งเรียกว่าเป็นไพโอเนียร์นะคะเป็นผู้บุกเบิกในการร่วมสนับสนุนนะคะเป็นเทคโนโลยีทางด้านของชีวภาพที่สำคัญของเมืองไทยนะคะก็ทั้ง17หน่วยงานในวันนี้มีตั้งแต่ภาครัฐองค์กรการศึกษาแล้วก็องค์กรภาคเอกชนเดี๋ยววันนี้จะมาทำบันทึกข้อตกลงร่วมกันแล้วก็หรือว่าเซ็น MOU ร่วมกันซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่รับชมผ่าน2ช่องทางก็คือทาง Zoom Webinar แล้วก็ยังมีทางช่องทางของ Facebook Fanpage นะคะเป็น Facebook Live ของเราถ่ายทอดกันไปเลยนะคะที่ทางแฟนเพจของ Synbio Consortium ด้วยนะคะแล้วก็ยังมีพี่ๆสื่อมวลชนนะคะให้เกียรติมาร่วมเป็นสักขีพยานในครั้งนี้ด้วยนะคะขออนุญาตกล่าวชื่อทั้ง17องค์กรอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในวันสำคัญของประเทศไทยในครั้งนี้นะคะหน่วยงานแรกคือสำนักงานสภานโยบายการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติหรือว่าสอวชค่ะหน่วยงานที่2คือสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือว่าสนชค่ะหน่วยงานที่3นะคะคือสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยค่ะโดยสถาบันนวัตกรรมเพื่ออุตสาหกรรมหน่วยงานที่4คือบริษัท BBGI จำกัดมหาชนค่ะหน่วยงานที่5คือสถาบันวิทยาสิริเมธีหน่วยงานที่6คือสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช.นะคะโดยศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติและเขตนวัตกรรมระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหน่วยงานที่7คือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะหน่วยงานที่8คือมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หน่วยงานที่9มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีหน่วยงานที่10มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีหน่วยงานที่11มหาวิทยาลัยนเรศวรหน่วยงานที่12มหาวิทยาลัยแม่โจ้หน่วยงานที่13บริษัทเพสบัตจำกัดหน่วยงานที่14บริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดมหาชนหน่วยงานที่15บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนหน่วยงานที่16บริษัทเบทาโกรจำกัดมหาชนหน่วยงานที่17คือบริษัทไบโอบาตี้จำกัดนะคะซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะได้ร่วมกันลงนามนะคะในการจัดตั้งเครือข่ายในครั้งนี้นะคะก็เดี๋ยวรอสักครู่เดียวเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตพักเบรกสักครู่หนึ่งค่ะ
ท่านคะหน่วยงานไหนที่พร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเรียนเชิญนั่งสแตนบายหน้ากล้องแล้วเปิดกล้องรอไว้ได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าสู่ช่วงของการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการจัดตั้งเครือข่าย Thailand Synthetic Biology Consortium แล้วค่ะเดี๋ยวท่านไหนที่มาถึงแล้วนะคะเปิดกล้องแล้วนั่งรอสแตนบายด้านหน้ากล้องได้เลยนะคะขอบคุณมากค่ะ เอาละค่ะทุกท่านคะตอนนี้เป็นช่วงเวลาสำคัญแล้วที่พวกเราทุกคนรอคอยนะคะดิฉันขอนำเข้าสู่ช่วงของการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการจัดตั้งเครือข่าย Thailand Synthetic Biology Consortium ค่ะและที่ทุกท่านเห็นอยู่ขณะนี้นะคะนี่คือผู้แทนจาก 17 หน่วยงานที่จะมาแสดงเจตจำนงการลงนามความร่วมมือในการจัดตั้งเครือข่าย Thailand Synthetic Biology Consortium ในครั้งนี้ค่ะก่อนอื่นลำดับแรกดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญให้ทุกท่านนะคะให้เกียรติถ่ายภาพก่อนสัก1ช็อตอย่าเพิ่งลงนามนะคะก็ยิ้มหวานแล้วก็ถ่ายภาพด้วยกันนะคะพร้อมนะคะพร้อมแล้วยิ้มหวานได้เลยค่ะ1 2 3 Capture ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตอีก1ช็อตนะคะ1 2 3 Capture ได้เลยค่ะโอเคค่ะโอเคนะคะขอบคุณนะคะเอาละค่ะในลำดับนี้ถึงเวลาสำคัญของพวกเราทุกคนแล้วนะคะทุกท่านพร้อมนะคะพร้อมแล้วดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านแสดงเจตจำนงการลงนามความร่วมมือการจัดตั้งเครือข่าย Thailand Synthetic Biology Consortium ได้เลยค่ะเรียนเชิญค่ะเรียนเชิญลงนามได้เลยนะคะและนี่แหละค่ะเป็นจุดเริ่มต้นของความร่วมมือในการจัดตั้งเครือข่าย Thailand Synthetic Biology Consortium นะคะซึ่งเป็นความร่วมมือครั้งสำคัญในการเปิดประตูสู่โอกาสที่สำคัญที่สุดของเศรษฐกิจชีวภาพสู่ New S Curve ของเมืองไทยของเราค่ะขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะคะเยี่ยมเลยค่ะเอาละค่ะลำดับถัดไปดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านนะคะให้เกียรติแสดงเอกสาร MOU โดยยกขึ้นมาค้างเอาไว้เพื่อให้แขกผู้มีเกียรติและพี่ๆสื่อมวลชนได้เป็นสักขีพยานในความร่วมมือครั้งนี้ค่ะเรียนเชิญทุกท่านยกหลักกลางค้างเอาไว้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพพร้อมๆกันนะคะแล้วยิ้มค้างไว้เลยค่ะพร้อมนะคะเดี๋ยวรอให้ทุกท่านได้ยก MOU ขึ้นมาไว้ตรงกลางได้เลยนะคะที่บริเวณหน้าอกค่ะเรียนเชิญค่ะ1 2 3 Capture ค่ะอีกสัก1ช็อตนะคะ1 2 3 Capture ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบพระคุณทุกท่านค่ะเรียนเชิญวางได้เลยนะคะเอาละค่ะนี่แหละค่ะก็คือช่วงเวลาที่สำคัญของเราในวันนี้นะคะและนี่ก็คือไฮไลท์ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ Synbio Consortium ของเราด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณผู้แทนจากหน่วยงานทั้ง17หน่วยงานเลยนะคะทั้งหน่วยงานภาครัฐองค์กรการศึกษาและองค์กรภาคเอกชนด้วยซึ่งเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเกิดความร่วมมือกันในวันนี้เนี่ยจะเป็นการขับเคลื่อนนวัตกรรมอุตสาหกรรมชีวภาพแล้วก็เกิดการส่งเสริมและพัฒนาการใช้เทคโนโลยีขั้นสูงทางด้านของ Synthetic Biology ในประเทศไทยรวมถึงเป็นจุดเริ่มต้นด้วยนะคะเพื่อให้เกิดอุตสาหกรรมเทคโนโลยีชีวภาพขั้นสูงในประเทศเพื่อนำประเทศไทยของเรานั้นก้าวเข้าไปสู่ New S Curve ต่อไปด้วยค่ะในลำดับถัดไปทุกท่านอาจจะสงสัยกันแล้วว่าแล้วหลังจากที่เราเซ็นข้อตกลงความร่วมมือกันในวันนี้แล้วเนี่ยแผนการหรือว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นที่ทางเครือข่ายจะทำต่อไปจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะวันนี้ทาง Synbio Consortium เราได้รับเกียรติจากดร.กาญจนาวานิชกรท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานสภานโยบายการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติหรือสอวช.และท่านอีกหนึ่งท่านนะคะคือดร.ธิติมาสงเคราะห์นักพัฒนานโยบายฝ่ายคาดการณ์อนาคตกลุ่มยุทธศาสตร์การอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมสำนักงานสภานโยบายการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติหรือสอวช.จะให้เกียรติมากล่าวในหัวข้อของ Synbio Ecosystem Development Roadmap เรียนเชิญทั้งสองท่านได้เลยค่ะ แล้วก็ท่านผู้เข้าร่วมงานทางออนไลน์ทุกท่านนะคะดิฉันก็ยินดีเป็นอย่างมากเลยนะคะที่ได้มีโอกาสมาคล้ายๆกับเราคิกออฟกิจกรรมแรกของเราร่วมกันเลยนะคะหลังจากที่เราได้แสดงเจตจำนงความร่วมมือในการจัดตั้ง Synbio Consortium นะคะไม่ทราบได้ยินชัดไหมคะได้ยินนะคะค่ะงั้นขออนุญาตก็มีเวลาประมาณ15นาทีนะคะก็จะขออนุญาตเป็นตัวแทนนะคะของทีมงานที่ได้ร่วมกันยกร่าง Synthetic Biology Ecosystem Development Roadmap นะคะมาเล่าให้ท่านฟังนะคะแลกเปลี่ยนว่าเรามีแนวคิดนะคะเราได้วางเป้าหมายร่วมในการที่จะขับเคลื่อนการพัฒนา Synthetic Biologyเทคโนโลยีนะคะแล้วก็ตัวนวัตกรรมรวมไปถึงอุตสาหกรรมอย่างไรนะคะก็ความตั้งใจของเอกสารนี้นะคะเราก็อยากให้เป็น living roadmap นะคะเราก็สามารถที่จะปรับให้เหมาะสมนะคะเมื่อเรามีความร่วมมือที่ชัดเจนขึ้นนะคะวันนี้ก็จะขออนุญาตแชร์สิ่งที่เราได้ร่วมกันทำจริงๆงานนี้ก็ได้มีการร่วมกันปรึกษาหารือกันมาตั้งแต่ช่วงต้นปีนะคะช่วงมีนาคมนะคะถึงแม้จะมีเหตุการณ์โควิดนะคะทำให้เราอาจจะเจอกันแบบ face to face ไม่ได้แต่เราก็มีการจัดกิจกรรมผ่านทางออนไลน์นะคะหรือว่ามีการประชุมไฮบริดกันมานะคะจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยนะคะในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยก็เห็นตรงกันว่าน่าจะเริ่มที่จะ
ยกร่างตัว roadmap ของคอนโซเทียมขึ้นมานะคะตรงนี้ก็เป็นที่น่าสนใจมากเลยว่าเราก็พยายามที่จะ engage ผู้เข้าร่วมนะคะมาช่วยกันคิดนะคะคอนโซเทียมของเราเนี่ยนะคะ17 หน่วยงานที่ลงนามจริงๆแล้วผู้ที่เข้ามาร่วมให้ความเห็นเนี่ยนะคะมีตั้งแต่บริษัท SME นะคะบริษัทขนาดใหญ่นะคะสตาร์ทอัพนะคะรวมถึงมหาวิทยาลัยแล้วก็สถาบันวิจัยนะคะก็ถือว่าเป็นคอนโซเทียมที่ครบเครื่องจริงๆนะคะแล้วอย่างที่ทั้งคุณอาชินะคะดรอาชิแล้วก็ดรคอสทัชได้พูดถึงนะคะว่าเรื่องSynthetic Biology เนี่ยยังมีโอกาสอีกมากนะคะที่เราจะได้ explore ที่จะดูถึงการพัฒนาแอปพลิเคชันใหม่ๆนะคะเรารวมถึงโอกาสทางเศรษฐกิจแล้วก็จะเสริมเรื่องการพัฒนา Bioeconomy นะคะรวมถึงBCG Economy ซึ่งเป็นวาระสำคัญของประเทศไทยด้วยนะคะก็จะขออนุญาตไปที่ไฮไลท์ในส่วนของ Roadmap เร็วๆนะคะในส่วนของ Roadmap เนี่ยนะคะเราก็ทำขึ้นเพื่อจริงๆมองว่าเป็นแพลตฟอร์มนะคะที่เราจะทำงานร่วมกันนะคะการเป็นคอนซัลเทียมเนี่ยเราก็ต้องมีเป้าหมายร่วมนะคะแล้วเราก็ช่วยกันเสริมจุดแข็งของกันและกันนะคะอย่างที่เรียนทั้งสปีกเกอร์เมื่อเช้าทั้งสองท่านนะคะก็ได้ไฮไลท์เลยว่า Key Success Factor หนึ่งเนี่ยก็คือการมี Public Private Partnership นะคะเราต้องเสริมจุดแข็งซึ่งกันและกันนะคะเอกชนเนี่ยเข้าใจโอกาสทางการตลาดเข้าใจฝั่งดีมานด์นะคะมหาวิทยาลัยสถาบันวิจัยเนี่ยก็มีบุคลากรนะคะมีองค์ความรู้รวมถึงอาจจะมีโครงสร้างพื้นฐานที่เราจะสามารถต่อยอดมาทำงานร่วมกันได้นะคะเราก็เห็นตรงกันว่าเราควรจะมีวิชั่นนะคะว่าเราน่าจะเริ่มจากมอง BCG sector ก่อนนะคะได้แก่เรื่องของเกษตรอาหารสุขภาพการแพทย์พลังงานวัสดุและเคมีชีวภาพนะคะรวมถึงเดี๋ยวคุณติติมาก็จะได้เล่าถึงเซกเตอร์อื่นๆด้วยนะคะแต่เราก็เห็นตรงกันว่าเราน่าจะมองแอปพลิเคชันของ Synthetic Biology เนี่ยเพื่อที่จะสร้างโอกาสในการขับเคลื่อนประเทศนะคะสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจนะคะบนพื้นฐานของโมเดล BCG นะคะในส่วนของตัวเป้าหมายนะคะเราก็มองว่าลองดูสัก10 ปีแล้วกันนะคะจากนี้ไปถึงปี2030นะคะเราเห็นเป้าหมายที่เราน่าจะตั้งใน3ระยะนะคะในช่วงแรกเนี่ยเราควรจะเน้นเรื่องของการสร้าง capacity building นะคะทำ collaboration platform นะคะวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่จะ kick off collaboration platform นะคะรวมถึงช่วงบ่ายนี้ด้วยนะคะแล้วก็พยายามที่จะแสดงให้เห็นโอกาสทางธุรกิจนะคะcommercial feasibility นะคะในระยะกลางเนี่ยเราก็จะเน้นเรื่องของการ scale up นะคะไปเป็นโอกาสในการผลิตนะคะรวมถึงเรื่องของมาตรฐานนะคะแล้วในระยะต่อไปเนี่ยเราก็อยากที่จะมองนะคะได้มีการคุยกันแล้วนะคะว่าเราฝันนะคะว่าเราอยากจะปั้น Deep Tech Startup หรือ Deep Tech Enterprise นะคะจากคอนโซเทียมของเรานะคะเมื่อเราได้ในระดับองค์กรจริงๆบริษัทหลายๆบริษัทก็ได้เริ่มทำงานไปแล้วนะคะแต่เราก็อยากมองบริษัทใหม่ๆด้วยนะคะที่เป็น Deep Tech นะคะในอนาคตนะคะก็จะเป็นฐานสำคัญที่จะสร้างอุตสาหกรรมใหม่นะคะเราพูดกันเยอะมากเลยขึ้น New S Curve เนี่ยนะคะทุกคนเห็นตรงกันว่า Synthetic Biology เนี่ยน่าจะเป็นแพลตฟอร์มสำคัญที่จะช่วยให้เราขึ้น S Curve ตัวใหม่นะคะในอุตสาหกรรม Biotech ของประเทศนะคะภาพข้างบนนี้ก็จะเป็นหลักหมุดหมายสำคัญนะคะที่เราอยากจะเห็นให้เกิดขึ้นนะคะในระยะ10 ปีนี้นะคะไม่ได้แปลว่าต้องรอ10 ปีจะเกิดนะคะเราจะต้องเริ่มทำตั้งแต่วันนี้เลยนะคะหลังจากวันนี้เราก็จะมีการเชิญชวนนะคะทุกท่านมาดำเนินการนะคะเราอยากเห็นสิ่งแรกเลยเราอยากเห็นมีการรวมกันจัดตั้ง Synthetic Biology Academy นะคะหรือ Synbio Academy อาจจะเป็นอยู่ในรูปของ virtual Academy นะคะใช้จุดแข็งนะคะของมหาวิทยาลัยสถาบันวิจัยนะคะเราจะดูถึงเรื่องของการทำหลักสูตรนะคะมี training course นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราพบว่าเรื่องนี้เป็น interdisciplinary นะคะต้องการความรู้จากหลายๆศาสตร์นะคะมาทำงานร่วมกันนะคะทั้ง biotech ทั้งด้านbioprocess ทั้งด้าน digital technology นะคะเราก็จะดูถึงเรื่องของการเชื่อมโยงกับต่างประเทศด้วยนะคะเมื่อเช้าทางคุณดร. คอสทัชก็
เวลคัมมากเลยนะคะก่อนหน้านี้ดร.แชงนะคะซึ่งก็เคยมาเล่าให้เราฟังของทางสิงคโปร์ก็เวลคัมนะคะที่จะร่วมมือรวมถึงตัว Biofoundry Consortium นะคะที่มีอยู่ในระดับสากลเนี่ยนะคะแล้วที่สำคัญมากนะคะเราก็ต้องสร้างความรู้ความเข้าใจนะคะว่า Synthetic Biology เนี่ยมันคืออะไรนะคะเดี๋ยวหลังจากเซสชันนี้ก็จะมีพูดถึงนะคะสร้าง engagement นะคะให้คนเข้าใจนะคะซึ่งตรงนี้ก็สำคัญมากในการสร้างตัว demand สร้างโอกาสทางการตลาดด้วยนะคะเรามองถึงเรื่องของการต้องมีinvestment และ strategic funding นะคะต้องมี seed fund นะคะก็ขออนุญาตน่าจะแชร์ได้นะคะว่าทางกระทรวงอวกองทุนววนเนี่ยนะคะแล้วก็มองอยู่นะคะทาง PMU ก็มีความสนใจว่าถ้างานที่เราแพ็กเกจกันเนี่ยชัดนะคะทาง PMU ก็สามารถที่จะเข้ามาสนับสนุนนะคะเป็น seed fund ในช่วงแรกได้นะคะรวมถึงเรื่องของการสร้าง incentive อื่นๆนะคะให้กับทางภาคเอกชนด้วยนะคะในการลงทุนนะคะเราก็เตรียมที่จะหารือกับทาง BOI นะคะว่าหากมีการลงทุนตรงนี้ก็น่าจะได้ tax incentive นะคะสเต็ปต่อไปเนี่ยนะคะเราก็ดูถึงเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานนะคะมีการพูดคุยกันนะคะว่าเมื่อมี critical mass มากพอเราน่าที่จะ explore โอกาสที่จะมี national biofoundry นะคะแต่ในช่วงนี้เราก็อาจจะไปเชื่อมโยงกับตัว global biofoundry alliance ได้นะคะก็มีอยู่หลายที่นะคะในทั่วโลกนะคะรวมถึงการส่งเสริมCDMO นะคะหรือ contract development and manufacturing organization หน่วยงานนี้สำคัญมากนะคะจะเป็น intermediary ที่จะเชื่อมโยงเอาโจทย์นะคะความต้องการนะคะมาจากการวิจัยเนี่ยไปสู่การผลิตนะคะแล้วก็milestone อีกสำคัญอีกอันหนึ่งนะคะก็เป็นเรื่องของตัว ecosystem นะคะตัวกฎหมายกฎระเบียบนะคะหลายท่านพูดว่าเอกชนจะตัดสินใจลงทุนเนี่ยเขาจะดู legal framework ของเราเลยนะคะว่าสนับสนุนในเรื่องของการลงทุนด้าน biotech รวมถึง synthetic biology technology หรือ business หรือเปล่านะคะก็มีการพูดถึงเรื่องของ biosafety biosecurity law นะคะซึ่งตรงนี้เราก็จะไปเชื่อมโยงกับหน่วยงานที่ดูแลผลักดันกฎหมายนี้นะคะรวมถึงเรื่องของIP intellectual property ต่างๆนะคะเราจะต้อง balanceถ้ามีความร่วมมือเราก็ต้องบาลานซ์กลไก Open Innovation นะคะกับ IP Protection นะคะรวมถึงการส่งเสริมให้เกิดการทำนวัตกรรมนะคะหรือ Ease of Doing Innovation ต่างๆนะคะก็ขออนุญาตไฮไลท์นะคะตัว Roadmap นะคะแล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะเข้ามาทำหมุดหมายที่เราได้ปักไว้ร่วมกันให้ชัดเจนขึ้นนะคะจะขออนุญาตส่งต่อเวทีให้กับดร.ธิติมาซึ่งเป็นโปรแกรมแมเนเจอร์ของเรานะคะทางสวช.ซึ่งจะรู้รายละเอียดนะคะแล้วก็ทำงานทำตัวรถแมพนี้มานะคะได้เล่าถึงรายละเอียดนะคะของในแต่ละ milestone ค่ะเชิญค่ะขอสไลด์ถัดไปด้วยค่ะสวัสดีค่ะในส่วนนี้นะคะจะพูดถึงรายละเอียดถึงที่มาของการทำงานเพื่อให้ได้มาร่างของ Synbio Roadmap นะคะในสไลด์นี้จะเป็นสรุปการทำงานทั้งหมดโดยจุดเริ่มต้นนะคะดูทางด้านฝั่งซ้ายนะคะจุดเริ่มต้นเราเริ่มจากการความร่วมมือของทั้ง4หน่วยงานซึ่งได้แก่ทางสวช NIA สภาอุตสาหกรรมและ BGI ที่มีเป้าหมายร่วมกันที่ต้องการขับเคลื่อนให้เกิดที่ Synthetic Biology ในประเทศไทยโดยเริ่มต้นเนี่ยเราจะจัดเป็นโฟกัสกลุ่มกึ่งสัมมนาทั้ง3ครั้งโดยวนกันเป็นเจ้าภาพนะคะโดยครั้งแรกได้จัดขึ้นณวันที่15มีนาคม2524โดยสวชเป็นเจ้าภาพทั้งนี้เพื่อเป็นการประกาศปักหมุดหมายในเรื่องของ Synthetic Biology ค่ะและดึงความสนใจเพื่อให้ผู้สนใจเข้าร่วมในการสัมมนาครั้งนี้โดยชื่อการโฟกัสกลุ่มครั้งแรกก็คือ Driving Thailand BCG Economy to the New Frontier โดยได้เชิญสปีกเกอร์พิเศษซึ่งเพื่อมาแชร์ประสบการณ์การสร้างคอนโซร์เตียมที่ประสบความสำเร็จทั้งจาก Synergy จากประเทศสิงคโปร์นะคะแล้วก็จากประเทศไทยก็คือคอนโซร์เตียมของ Tabnet ซึ่งเป็นคอนโซร์เตียมของสมาคมการเคลือบชุบโลหะ
นอกจากการแชร์ประสบการณ์แล้ว เรายังจัดประชุมเพื่อเริ่มความคิดเห็นหาแนวทางการจัดทำซินไบโอคอนโซเทียมเกิดขึ้นซึ่งการประชุมครั้งนี้ค่อนข้างประสบความสำเร็จมีผู้เข้าร่วมจำนวนหลักร้อยและได้มีผู้แสดงความสนใจเข้าร่วมในการจัดตั้งซินไบโอคอนโซเทียมมากขึ้นและถัดมาจะเป็นการจัดโฟกัสกลุ่มขั้นที่2นะคะโดย NIA เป็นเจ้าภาพโดยที่ชื่อว่า Disruptive Technology for Innovation ซึ่งในการประชุมครั้งนี้จะเป็นการเปิดโอกาสและความท้าทายในด้านธุรกิจจาก Synthetic Biology โดยจะเป็นการดึงในส่วนของ SME และ Tech Startup ที่สนใจในการเข้าร่วม SynBio Consortium ครั้งนี้โดยได้มีการเชิญสปีกเกอร์จากประเทศญี่ปุ่นซึ่งเป็น Deep Tech Startup ในด้าน Synbiology ในการสร้างธุรกิจนวัตกรรมจากเทคโนโลยี SynBio นี้แล้วก็สปีกเกอร์จาก IGEM หรือ International Genetically Engineered Machine ซึ่งเป็นโปรแกรมการแข่งขันจัดขึ้นเพื่อให้ทางนักเรียนนักศึกษาเข้ามาแข่งขันในเทคโนโลยีทางด้าน SynBio Genetic Biology นะคะและสุดท้ายท่านที่3ซึ่งเป็นเจ้าภาพโดยทาง BBGI และสภาอุตสาหกรรมจะเป็นในจัดขึ้นในหัวข้อ Drive Business through Synthetic Biology Technology from Research to Business ในครั้งนี้เป็นการเชื่อมติดแกลบระหว่างการนำงานวิจัยไปสู่ทางเชิงพาณิชย์นะคะโดยทั้งนี้มีสปีกเกอร์เชิญมาจากบริษัท Spiber ซึ่งเป็นบริษัทที่ใช้เทคโนโลยี SynBioออกสู่เชิงพาณิชย์แล้วก็มีการพูดถึงการ scale up facility ของประเทศไทยณ EEC จากการประชุมทั้ง3ครั้งนั้นมีผู้เข้าร่วมมากถึง407ท่านจาก181องค์กรนะคะโดยระหว่างนี้นอกจากการประชุมทั้ง3ครั้งแล้วเรายังได้นำหัวข้อ Synthetic Biology เข้าไปร่วมประชุมในที่ประชุมต่างๆเพื่อนำเสนอให้เผยแพร่และดึงคนเข้าร่วมและเปิดให้ทำความรู้จักกับ SynBio Consortium ซึ่งได้แก่การประชุมวิชาการนานาชาติการประชุมเวิร์กช็อปของทางด้าน Food Technology แล้วก็การประชุม SIZE 2031หรือ Startup and Innovation Thailand Expo นะคะจากการประชุมทั้งหมดเนี่ยเราได้นำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์แล้วก็จัดทำเป็น roadmap workshop 2 ครั้งเพื่อนำมาสู่การจัดทำ roadmap ที่จะนำเสนอในครั้งนี้โดยจัดขึ้นเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาในวันที่14และวันที่28เพื่อสร้าง roadmap ที่ให้ได้มาซึ่งเป้าหมายเดียวกันวิสัยทัศน์แล้วก็ key milestone และ key action ซึ่งได้นำเสนอไปก่อนหน้าในวันนี้ก็คือSynBio Forum 2021ในวันนี้นะคะโดยถ้ามองถึงมุมข้างบนนะคะที่เป็น Circle ของ Synthetic Biology ซึ่งเป็นคีย์สำคัญซึ่งได้แก่ Design Build Test Learn ซึ่งใน Circle นี้จากการพรีเซนต์ก่อนหน้าของสปีกเกอร์ทั้ง2ท่านนะคะจะเห็นว่าเป็น Circle ที่สำคัญที่ใช้ใน Synthetic Biology แต่ทางนี้เราสามารถนำ Circle นี้มาใช้ในการทำroadmap นี้ซึ่งเริ่มจากเราเรียนรู้ว่า landscape ในประเทศไทยมีอะไรจากการจัดประชุมโฟกัสทั้ง3ครั้งแล้วก็มาออกแบบ roadmap แผนการที่เราจะดำเนินไปให้ถึงความสำเร็จแล้วเราก็สร้างสิ่งตามแผนการนั้นแล้วก็นำมาทดสอบซึ่งหลังจากเราได้ roadmap ซึ่งเป็นร่างแรกนะคะแล้วหลังจากนี้ก็คือเราต้องทำงานต่อเพื่อให้ได้ไปถึงจุดมุ่งหมายในการขับเคลื่อน Synthetic Biology ต่อไปค่ะขอสไลด์ถัดไปค่ะซึ่งในส่วนการ Synthetic Biology นั้นจะเกี่ยวข้องกับแผนซึ่งเป็นวาระของชาติก็คือ BCG หรือ Bioeconomy Circular and Green Economy นะคะซึ่งจะมีทั้งหมด4ด้านโดยด้านที่สามารถใช้เทคโนโลยี Synbiology เข้าไปเกี่ยวข้องมี3ด้านก็คือในด้านเกษตรและอาหารสุขภาพการแพทย์พลังงานวัสดุและเคมีชีวภาพโดยในแต่ละsection นะคะก็คือได้นำจากเวิร์กช็อปทั้งหมดที่มาโดยยกตัวอย่างขึ้นมาเช่นในด้านเกษตรและอาหารได้แก่หัวข้อ personalized food alternative protein functional crops
Faber and Fragrance เป็นต้นนะคะ โดยเราได้วิสัยทัศน์ก็คือ Synthetic Biology สร้างโอกาสใหม่ทางเศรษฐกิจและขับเคลื่อนประเทศสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนบนพื้นฐานโมเดล BCG โดยมีเป้าหมายที่ได้มาหลักๆก็คือ Capable Building Collaboration Platform Scale Up Facility Manufacturing Process Standardized Deep Tech Enterprise และสุดท้ายคือนำไปสู่การเกิดอุตสาหกรรมใหม่ใน New S Curve นะคะค่ะจากที่กลับมาทั้งหมดก็คือนำมาสู่roadmap ร่างแรกค่ะขอบคุณค่ะค่ะก็ดร.ธิติมาก็ได้ฟังนะคะจริงๆด้วยเวลาจำกัดนะคะก็เราก็มีรายละเอียดที่ได้รับ input นะคะจากผู้เข้าร่วมนะคะซึ่งหลังจากนี้ก็จะเอามาจัดทำนะคะเป็น roadmap นะคะในมิติต่างๆนะคะอย่างที่ว่าเรามีเป้าหมายร่วมแล้วนะคะแล้วเราก็ปักหมุดละว่าเราจะต้องเดินไปถึงแต่ละก้าวยังไงนะคะเพื่อไปสู่เป้าหมายปลายทางนะคะหลังจากนี้ก็จะมีการทำงานร่วมกันต่อนะคะในนามของสอวช.เองซึ่งก็เป็นหน่วยนโยบายนะคะเราก็รู้สึกยินดีมากๆเลยนะคะเรื่องของการทำงานคอนโซร์เตียมเนี่ยก็เป็นอะไรที่เราพยายามที่จะผลักดันนะคะการให้อุตสาหกรรมนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประกอบการที่ไซส์ต่างๆนะคะบริษัทใหญ่ SME นะคะแล้วก็สตาร์ทอัพได้มาทำงานด้วยกันเนี่ยนะคะเป็นโอกาสที่พิเศษมากๆเลยนะคะนานๆจะเจอกันทีนะคะแล้วอย่างที่ว่านะคะเราก็ในฐานะบทบาทภาครัฐเนี่ยทุกคนพูดตรงกันนะคะว่าคุณจะกล้าให้เขาเริ่มลงทุนเริ่มทำงานเนี่ยคุณจะต้องสร้างอีโคซิสเต็มนะคะให้มันน่าทำงานน่าลงทุนนะคะเราก็คิดว่ากลุ่มนี้เนี่ยจากตัวฉันเองซึ่งได้มีโอกาสเข้าร่วมเวิร์กช็อปแต่ละครั้งเนี่ยเป็นอะไรที่เฟรนลี่นะคะแล้วก็ระดมสมองช่วยเหลือกันอย่างจริงจังนะคะตอนนี้ก็ในแง่ของตัวecosystem เองสวช.ก็พยายามที่จะปรับนะคะให้ทางมหาวิทยาลัยสถาบันวิจัยสามารถทำงานร่วมกับภาคเอกชนนะคะได้คล่องตัวขึ้นนะคะล่าสุดเมื่อ2วันเราก็ได้มีกฎหมายนะคะพรบส่งเสริมการใช้ประโยชน์ผลงานวิจัยนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญานะคะเงินลงทุนของภาครัฐที่ให้ทุนไปเนี่ยนะคะผู้รับทุนนะคะไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยหรือแม้กระทั่งเอกชนเองนะคะก็จะเป็นเจ้าของ IP ส่วนนั้นนะคะรวมถึงเรื่องอื่นๆนะคะเรื่องของปลดล็อกกฎหมายการลงทุนต่างๆนะคะการจัดซื้อจัดจ้างนะคะก็หวังว่าวันนี้เราก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีมากเลยนะคะที่เราจะได้ทำงานร่วมกันต่อไปค่ะก็หลังจากนี้ก็คงจะมีการเชิญชวนนะคะมาช่วยกันทำ road map ตัวนี้แปลงให้เป็น action นะคะเป็นโครงการแผนงานนะคะที่ชัดเจนขึ้นค่ะขอบพระคุณมากนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณทั้งสองท่านเลยนะคะท่านดร.กาญจนาวานิชกรนะคะและดร.ธิติมาสงเคราะห์ค่ะจากสอวช.นะคะที่ให้เกียรติมาเล่าให้เราฟังนะคะถึงโรดแมพของ Synbio Consortium ของเรานะคะว่าเราจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างหลังจากที่เราลงนามเข้าตกลงความร่วมมือกันในครั้งนี้นะคะเอาละค่ะในตอนนี้นะคะเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยบางท่านอาจจะบอกว่าอาจจะยังมองไม่เห็นภาพรวมนะคะของ Synbio Technology ให้ชัดเจนฉะนั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตแนะนำหนังสือเล่มหนึ่งในช่วงนี้นะคะที่ทำให้ทุกท่านได้เข้าใจถึงนวัตกรรมนี้มากขึ้นตั้งแต่ระดับภาพรวมนะคะภาพกว้างๆก่อนไปจนถึงระดับเชิงลึกในการประยุกต์ใช้เลยนะคะซึ่งชื่อหนังสือเล่มนี้เนี่ยมีชื่อว่า Thailand Synthetic Bioeconomy Outlook and Key Milestone ค่ะดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญผู้ที่จะแนะนำหนังสือเล่มนี้ได้ดีที่สุดเลยนะคะเป็นคณะทีมงานนะคะก็เดี๋ยวนำโดยคุณมนทาไก่พิรันนะคะจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนแล้วก็มีทีมงานด้วยจะมาเล่าให้ฟังถึงหนังสือเล่มนี้เรียนเชิญค่ะคุณมนทาเชิญค่ะสวัสดีค่ะได้ยินเสียงชัดเจนกันนะคะชัดเจนค่ะเชิญค่ะค่ะก็เดี๋ยวเราส่งต่อนะคะก็ก่อนอื่นต้องสวัสดีนะคะมนทานะคะหรือเรียกว่านกก็ได้นะคะวันนี้ก็รับหน้าที่มาเป็นโมเดเลเตอร์นะคะก็เป็นหนึ่งในทีมงานนะคะที่จะทำหนังสือเล่มนี้นะคะก็เราต้องการสร้างให้เห็นความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของตัว Synthetic Biology ว่ามันคืออะไรนะคะทำอะไรได้บ้างนะคะและประเทศไทยจะก้าวไปได้อย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนอื่นเนี่ยขออนุญาตแนะนำทีมงานที่เป็นตัวแทนของในวันนี้นะคะ
เริ่มต้นนะคะขอเรียนเชิญท่านแรกนะคะท่านเป็นอาจารย์อยู่ภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะดร.ภาคภูมิทรัพย์สุนทรค่ะเรียนเชิญค่ะสวัสดีครับ สวัสดีค่ะแล้วก็ท่านที่สองนะคะท่านก็เป็นอาจารย์นะคะจริงๆก็มีอีกตำแหน่งหนึ่งช่วงบ่ายนะคะบอกให้ติดตามช่วงบ่ายนะคะเป็นอาจารย์จากภาควิชาชีวเคมีคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะศาสตราจารย์ดร.อลิสาวังในค่ะสวัสดีค่ะค่ะแล้วก็ท่านที่สามนะคะก็มาจากตัวท่านเป็นผู้จัดการนะคะงานปลอดภัยทางชีวภาพฝ่ายศึกษานโยบายและปลอดภัยทางชีวภาพศูนย์พันธุวิศวกรรมนะคะและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาตินะคะสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติสวทชนะคะเรียนเชิญดร.ชาลินีคงสวัสดิ์ค่ะสวัสดีค่ะค่ะส่วนท่านที่สี่นะคะท่านเป็นผู้จัดการสถาบันนวัตกรรมและบ่มเพาะธุรกิจบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนนะคะเรียนเชิญดร.ก่อศักดิ์โตวัฒกาวนิชค่ะครับผมสวัสดีครับสวัสดีค่ะโอเควันนี้เราเรียงตามหัวข้อนะคะเพราะฉะนั้นอีกท่านหนึ่งนะคะก็จะมาจากทางศูนย์ไบโอเทคสวทช.อีกท่านหนึ่งนะคะซึ่งท่านเป็นนักวิเคราะห์นะคะฝ่ายบริหารโปรแกรมวิจัยและพัฒนากำลังคนเทคโนโลยีชีวภาพนะคะคุณพัชรินทร์บุญเอี่ยมค่ะสวัสดีค่ะโอเคค่ะก็จริงๆต้องบอกว่าอันนี้เป็นทีมงานส่วนหนึ่งนะคะที่จะมาเดี๋ยวเราจะมาเปิดตัวหนังสือกันนะคะแล้วก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะเพราะว่าต้องบอกว่าเรามีทีมงานเบื้องหลังอีกนะคะไม่ทั้งในส่วนที่ต้องบอกทีมงานที่เป็นทีมงานอาสานะมาช่วยกันที่เราอยากให้เห็นว่าเนื่องจากว่า Synthetic Biology เนี่ยมันมีโอกาสของประเทศไทยนะคะเพราะนั้นเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ในเรื่องของตัวการเปิดตัวหนังสือเดี๋ยวทีมงานนะคะว่าในส่วนเปิดตัวหนังสือตัวนี้นะคะที่จะสามารถดาวน์โหลดได้นะคะยังไงทีมงานรบกวนช่วยแชร์เรื่องของตัวดาวน์โหลดนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้นะคะทุกท่านนะคะเดี๋ยวเราจะร่วมเปิดตัวหนังสือไปด้วยกันนะคะเพื่อจะได้ทุกท่านจะได้เห็นว่าหนังสือเล่มนี้นะคะเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็เราต้องการให้ทุกท่านเข้าใจเรื่องของตัวการใช้งานนะคะค่ะเนื้อทุกท่านพร้อมแล้วนะคะเราเนื่องจากช่วงนี้นะคะทุกคนก็ทราบเราต้อง social distancing เนาะเพราะฉะนั้นเราก็มาทำหน้าที่ในการเปิดตัวหนังสือทิปกันนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยจะสามารถดาวน์โหลดอีบุ๊กได้นะคะเพราะฉะนั้นก่อนอื่นนะคะช็อตแรกเราขอทุกท่านร่วมเปิดตัวหนังสือนะคะตัวนี้ด้วยกันนะคะหนังสือเล่มนี้นะคะ Thailand Synthetic Bio Economy Outlook and Key Milestone ค่ะนั้นขอถ่ายช็อตแรกกันทุกท่านนิดนึงนะคะสำหรับผู้เข้าร่วมพาแนลของเรานะคะเพื่อน้องๆจะได้ทำประชาสัมพันธ์ช็อตแรกนะคะ1 2 3ยิ้มค่ะโอเคค่ะเพราะนั้นช็อตที่2นะคะก็จริงๆถ้าเกิดคุณทางบ้านนะคะรบกวนช่วยกันนะคะกดเสียงปรบมือให้กับทุกท่านนะคะแล้วก็จะได้ทุกท่านนะคะกดไลค์กันนิดนึงค่ะช็อตที่2โอเคได้ค่ะเรียบร้อยนะคะทีมงานขอบคุณทุกท่านมากค่ะก็หวังว่านะคะหนังสือฉบับนี้เดี๋ยวเราจะมาร่วมเปิดไปด้วยกันนะคะเดี๋ยวเราจะขอเริ่มไล่ไปทีละบทกันแล้วกันเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดกันเพราะฉะนั้นทุกคนสามารถเปิดไปได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่อยากจากทางบ้านนะคะสามารถเปิดตัวหนังสือไปพร้อมกับเราได้เลยนะคะเพราะเรามีคำถามอะไรเนี่ยสามารถเข้ามาถามได้นะคะตอนนี้เราจริงๆอยากให้เข้าไปที่ Facebook นะคะ Facebook ของตัว Synbio Consortium เพราะฉะนั้นจะได้มีคำถามและตอบกลับมาได้นะคะแล้วไงทีมงานมีคำถามอะไรเดี๋ยวได้ส่งมานะคะเพราะนั้นอันแรกนะคะเรามาเปิดบทแรกกันเลยนะคะสิ่งสำคัญเลยทุกคน Synthetic Biology Synbio เนี่ยเราได้ยินมามากในวันนี้เพราะนั้นทุกคนน่าจะต้องอยากรู้ว่ามันคืออะไรนะคะเราจะเริ่มที่บทแรกก็คือ Synbio ศาสตร์ใหม่กู้โลกศตวรรษที่21นะคะรวมถึงบทที่2ว่าความก้าวหน้าของ Synbio นะคะและความคาดหวังและข้อกังวลทางเทคโนโลยีว่าในส่วนตรงนี้เนี่ยมันคืออะไรนะคะมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะคะวันนี้ก็อย่างที่ท่านแรกเลยค่ะที่รับผิดชอบ2บทนะคะดร.ภาคภูมิทรัพย์สุนทรจากมหาลัยนเรศวรเดี๋ยวท่านจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่า Synbio คืออะไรมาจากไหนยังไงบ้างนะคะรวมทั้งจริงๆฝากอาจารย์แนะนำตัวนิดนึงนะคะนอกจากเป็นอาจารย์แล้วนี่มีทำอะไรเยอะมากนะคะเรียนเชิญอาจารย์ภาคภูมิค่ะครับขอบคุณครับคุณมนทาครับผมอาจารย์ต้นนะครับอาจารย์ภาคภูมิจากภาควิชาชีวเคมีนะครับคณะวิทยาศาสตร์การแพทย์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับแล้วก็ทำงานด้านSynbioมาน่าจะประมาณ10 ปีแล้วครับแล้วก็
ตอนนี้ก็มีเพจอยู่ด้วยนะครับเกี่ยวกับSynthetic Biology นะครับชื่อว่า Biology Beyond Nature นะครับคำถามแรกตะกี้เลยว่าสโคปของ Synthetic Biology คืออะไรนะครับตอนนี้ถ้าเราไปอ่านดูทั้งในของต่างประเทศเนาะจริงๆนิยามเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นพอสมควรเพราะว่ามันมีคนจากหลายสาขาที่เข้ามามันทำให้มันยังไม่ได้มีนิยามที่ชัดขนาดนั้นนะครับแต่ว่านิยามกว้างๆที่ส่วนใหญ่เขายอมรับเนี่ยก็คือว่าเขาจะมองว่า Synthetic Biology เนี่ยมันก็คือเป็นคลื่นลูกที่2ของพันธุวิศวกรรมเราในที่นี้ส่วนใหญ่คงจะเคยได้ยินเรื่องพันธุวิศวกรรมมาแล้วนะครับก็คือเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับการที่เราสามารถจะไปปรับเปลี่ยนพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตได้โดยตรงซึ่งพันธุวิศวกรรมเนี่ยมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ช่วงยุค 70 แหละประมาณสัก 40-50 ปีที่แล้วนะครับแล้วก็ช่วงหลาย10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเทคโนโลยีมันก็ก้าวหน้าไปในหลายด้านมากนะครับมาช่วงหลังปี 2000 ศตวรรษที่ 21 เนี่ยมันก็ค่อยๆกลายมาเป็นฟิลที่เราเรียกว่า Synthetic Biology นะครับซึ่งความต่างหลักๆระหว่างSynthetic Biology กับพันธุวิศวกรรมยุคแรกเนี่ยมันก็มีประมาณ3อย่างด้วยกันนะครับอย่างแรกก็คือเรื่องของscale คือความขนาดของสิ่งที่เราสามารถจะไปปรับเปลี่ยนพันธุกรรมมันได้พันธุวิศวกรรมยุคแรกๆเราอาจจะตัดต่อได้ทีละยีน2ยีนพอมาเป็นยุคซินไบโอเนี่ยเราสามารถจะทำได้ทีละ5ยีน10ยีนคืออาจจะแก้ไขทั้งจีโนมอันที่2ก็คือเรื่องของความซับซ้อนพันธุวิศวกรรมยุคแรกเราอาจจะทำได้แค่แสดงออกยีนสักตัวหนึ่ง2ตัวนะครับเพื่อให้เกิดการสร้างโปรตีนอะไรใหม่ๆขึ้นมาในสิ่งมีชีวิตพอมายุคหลังพอเทคโนโลยีมันดีขึ้นเราก็อาจจะใช้หลายๆยีนประกอบกันนะครับอาจจะสร้างพาธเวย์สร้างระบบยีนขึ้นมาที่ทำให้เราสามารถจะสร้างสิ่งมีชีวิตที่ทำงานซับซ้อนกว่านั้นได้อาจจะสามารถที่จะเรียนรู้ตอบสนองกับสิ่งแวดล้อมได้อาจจะสามารถที่จะผลิตโมเลกุลที่ซับซ้อนกว่าที่ผ่านมาในอดีตได้นะครับแล้วก็ส่วนที่3จะเป็นเรื่องของ accessibility คือความสามารถในการเข้าถึงพันธุวิศวกรรมยุคแรกเนี่ยมันทำได้ยากเนาะแล้วก็ราคามันสูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีแต่บริษัทใหญ่ๆหรือว่ามีแต่ห้องแลบวิจัยที่ advanced มากๆถึงจะสามารถจะทำงานพวกนี้ได้แต่พอมาเป็นยุคหลังพอเทคโนโลยีมันง่ายขึ้นมันเร็วขึ้นมันถูกลงเนี่ยมันก็จะเปิดโอกาสให้แลบหรือว่าบริษัทหรือองค์กรที่มี resource น้อยกว่าเนี่ยสามารถจะเข้าถึงตรงนี้ได้นะครับแล้วก็คนกลุ่มใหญ่ขึ้นซึ่งอาจจะไม่ได้มีพื้นฐานด้าน biotechnology โดยตรงเนี่ยก็สามารถจะมาใช้ประโยชน์กับซินไบโอได้นะครับอันนี้น่าจะเป็นความต่าง3หลัก3ตัวหลักๆนะครับจริงๆมันมีที่มาด้วยไหมคะอาจารย์ที่ตอนนั้นที่อาจารย์ที่ว่าโอเคจากจุดเริ่มต้นที่ทุกคนจะเห็นว่าไบโอเทคมันยากถูกไหมคะได้ยินไหมคะครับผมจริงๆอาจารย์น่าจะมีเรื่องของตัวประวัติที่เล่าให้ฟังว่าซินไบโอมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงอะค่ะครับผมก็ถ้าย้อนไปถึงประวัติเนาะถ้าเรามองย้อนไปว่าสมัยก่อนนู้นเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยเวลาเราจะสร้างหรือจะปรับเปลี่ยนสิ่งมีชีวิตขึ้นมาเนี่ยเราก็ใช้เทคนิคที่เรียกว่าการผสมคัดเลือกพันธุ์เนาะวิธีนี้เราทำกันมาเป็น10,000 ปีละเราอยากจะได้พืชที่มันผลใหญ่ๆอยากจะได้หมูที่มันอ้วนเร็วๆอยากจะได้จุลินทรีย์ที่มันดีๆแล้วก็เอาของที่มีอยู่ในธรรมชาติเนี่ยเอามาผสมกันแล้วก็คัดเลือกสายพันธุ์ที่มันดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็เราก็จะทำได้แค่ผสมระหว่างสิ่งมีชีวิตที่เป็นสปีชีส์เดียวกันแต่ว่าเรายังไม่สามารถจะไปปรับเปลี่ยน DNA มันโดยตรงได้นะครับพอมาหลังยุค 70พอเริ่มมามีเทคโนโลยีเกี่ยวกับการพันธุวิศวกรรมตัวหนึ่งก็คือเทคโนโลยีที่เราเรียกว่า recombinant DNA คือเราสามารถที่จะไปตัดแล้วก็แปะชิ้น DNA ข้ามสิ่งมีชีวิตได้ครับตรงนี้ก็เลยทำให้เราสามารถจะไปแก้พันธุกรรมสิ่งมีชีวิตโดยตรงได้ซึ่งเราอาจจะเอายีนจากคนเอาไปใส่แบคทีเรียเพื่อให้แบคทีเรียผลิตฮอร์โมนของคนก็ได้หรือว่าเราอาจจะเอายีนจากแบคทีเรียไปใส่ในพืชให้พืชมันสามารถที่จะผลิตสารพิษบางอย่างเอามาต่อสู้กับแมลงก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นพันธุวิศวกรรมยุคแรกนะครับหลังจากนั้นมันก็จะมีเทคโนโลยีตัวใหม่ๆที่มันเสริมเข้ามาก็อย่างเช่น
genome editing นะครับตอนนี้หลายคนอาจจะเคยได้ยินมาคร่าวๆแล้วนะครับได้ Nobel Prize ไปเมื่อปีที่แล้วนะครับก็คือการที่เราสามารถที่จะไปแก้จีโนมได้โดยตรงในตัวสิ่งมีชีวิตหรือว่าเทคโนโลยีการสังเคราะห์จีโนมนะครับทำให้เราสามารถที่จะไม่ต้องสนละว่า sequence หรือว่าข้อมูลพันธุกรรมเดิมตามธรรมชาติเนี่ยมันจำกัดอะไรเราบ้างเราสามารถใช้กระบวนการทางเคมีเนี่ยในการสังเคราะห์รหัสพันธุกรรมเหล่านี้ขึ้นมาใหม่ได้โดยตรงนะครับอันนี้ก็จะเป็นเทรนด์ที่เกิดขึ้นในช่วงเปลี่ยนผ่านระหว่างพันธุวิศวกรรมยุคแรกถึง synthetic biology นะครับแล้วก็อีกคอนเซปต์หนึ่งที่เมื่อกี้เราอาจจะได้ยินมาแวบๆแล้วนะครับก็คือเรื่องของ design build test learn นะครับจริงๆคอนเซปต์นี้เป็นคอนเซปต์ที่มันยืมมาจากวิศวกรรมถ้าใครเป็นวิศวกรเนี่ยอาจจะเคยได้ยินคำนี้มาบ่อยมากแหละคือการที่เราจะสร้างตึกจะสร้างเครื่องบินจะสร้างคอมพิวเตอร์ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมี4สเต็ปหลักๆแหละก็คือว่าเราจะต้องออกแบบมันก่อนออกแบบเสร็จเราก็ไปลองสร้างเสร็จเราก็เทสก็คือทดสอบว่ามันใช้งานได้จริงไหมตามที่เราออกแบบไว้ใช่ไหมครับหลังจากนั้นก็เรียนรู้ก็เอาข้อมูลที่เราทดสอบเนี่ยเก็บมาแล้วก็ใช้ข้อมูลเนี้ยในการออกแบบในการสร้างรอบต่อไปนะครับซึ่งตอนที่พันธุวิศวกรรมมันค่อยๆกลายมาเป็นซิมไบโอเนี่ยคอนเซปต์ตัวเนี้ยมันก็ถูกนำมาใช้มากขึ้นเรื่อยๆในการวิศวกรรมสิ่งมีชีวิตเพราะว่าแต่เดิมเนี่ยเราแต่ละสเต็ปที่เราทำเนี่ยการออกแบบเองการสร้างการทดสอบเองเนี่ยมันช้ามากมันใช้เวลานานมากจนกระทั่งเราแทบจะมองไม่เห็นวงจร design build test เลยแหละแต่พอเทคโนโลยีมันดีขึ้นเราสามารถจะวิศวกรรมปรับแก้ DNA ได้เร็วขึ้นเราสามารถที่จะวัด sequence DNA วัดระดับการแสดงออกของยีนนู่นนี่นั่นได้ดีขึ้นเราสามารถที่จะใช้ Big Data ใช้ AI ในการวิเคราะห์ข้อมูลพวกนี้ได้ไวขึ้นได้กว้างขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้ไอ้วงจร design build test learn เนี่ยมันกระชับมากขึ้นเราก็เลยจะเห็นคำเนี้ยมันถูกใช้บ่อยขึ้นเรื่อยๆในการวิศวกรรมสิ่งมีชีวิตครับผมก็จริงๆต้องให้บอกว่าเป็นอะไรนะคะนักวิศวกรรมนักคอมพิวเตอร์ประยุกต์ให้เห็นว่าในตัวไบโอเทคสามารถจะทำอะไรต่างๆได้มากขึ้นนะคะครับได้ค่ะก็จริงๆก็ต้องขอบคุณก็เราจะเริ่มเข้าใจแล้วเนาะว่าซินไบโอมันมาได้ยังไงนะคะทำอะไรบ้างนะคะใครเคยติดตามไหมคะทีมอาจารย์นี่จัดขับเฮาส์มา11 ครั้งแล้วเนาะรวยด้วยซินไบโอก็โฆษณาไปอีกอันหนึ่งเรามีขับเฮาส์นะครับจัดทุกอาทิตย์เว้นอาทิตย์ครับช่วง3 ทุ่มค่อนข้างจะดึกนิดนึงเพราะว่าเรามีทีมน้องๆที่มาช่วยจากทั่วโลกเลยนะครับก็คือมีน้องที่เกาหลีน้องที่อยู่ที่ยุโรปนะครับแล้วก็อยู่ที่อเมริกาเป็นคนไทยนะครับแต่ก็ไปทำโพสต์ด็อกหรือว่าไปเรียน PhD ในด้านนี้แหละที่ต่างประเทศกันนะครับแล้วก็มาช่วยจัดขับเฮาส์กันแล้วก็จะคุยเกี่ยวกับเรื่องซินไบโอเนี่ยแหละแต่ว่าเราจะคุยในมิติของธุรกิจที่มากขึ้นว่าตอนนี้มันมีธุรกิจอะไรบ้างที่เกี่ยวกับเอาซินไบโอไปใช้นะครับเขามีโมเดลธุรกิจยังไงแล้วเขาเอาซินไบโอที่เป็นฝั่งไซน์ฝั่งเทคเนี่ยเอาไปเชื่อมโยงกับการแก้ปัญหาในภาคธุรกิจยังไงบ้างครับก็ถ้าใครสนใจก็ติดตามได้นะครับเราก็จะอัปเดตเรื่อยๆว่ามีอีเวนต์เมื่อไหร่นะครับค่ะนะคะรวยด้วยซินไบโอใช่ไหมคะเพราะนั้นจริงๆเนี่ยเดี๋ยวนั้นต้องขอบคุณอาจารย์ภาคภูมิมากเลยนะคะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเห็นละเข้าใจความหมายแล้วก็อันนี้เลยจะส่งต่อว่าเทคโนโลยีซินไบโอและการใช้ประโยชน์จะเป็นยังไงนะคะก็คราวนี้ต้องขอเรียนเชิญศาสตราจารย์ดร.อลิสาวังในค่ะจากจุฬาลงกรณ์เนาะเดี๋ยวท่านอาจจะแนะนำตัวเองนิดนึงว่าเกี่ยวกับซินไบโอทำยังไงบ้างแล้วก็ในเรื่องนี้ค่ะเดี๋ยวท่านจะมาเล่าให้ฟังว่าซินไบโอไปทำอะไรได้อย่างหลากหลายยังไงบ้างนะคะเรียนเชิญอาจารย์อลิสาเลยค่ะค่ะสวัสดีค่ะอลิสาวังในจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะหมวกวันนี้ตอนนี้นะคะก็เป็นนักวิชาการ เดี๋ยวก็มาเล่าให้ฟังว่าซินไบโอเทคโนโลยีนี้เอาไปใช้ประโยชน์กับภาคอุตสาหกรรมยังไงได้บ้างแต่เดี๋ยวช่วงบ่ายสำหรับส่วน Mix and Match นะคะก็จะสวมหมวกผู้ประกอบการนะคะแล้วก็จะเล่าให้ฟังว่าตัวเทคโนโลยีที่เราพัฒนาขึ้นมาจนมาเป็นผลิตภัณฑ์เนี่ยเอาออกไปอยู่ในรูปแบบของธุรกิจยังไงก็ฝากช่วงบ่ายด้วยนะคะแต่ว่าช่วงเช้านี้เดี๋ยวเมื่อกี้อาจารย์ภาคภูมิได้คุยไปแล้วว่าหลักการการทำงานมันเป็นยังไงนะคะแต่ว่า เราจะเห็นเลยว่ามันสามารถตอบโจทย์
การทำงานการใช้ประยุกต์เนี่ยกับภาคอุตสาหกรรมได้หลากหลายมากนะคะเพราะฉะนั้นตัวเทคโนโลยีซินไบโออันนี้เป็นประโยชน์กับโลกซึ่งเราไม่ได้มองแค่ว่าเป็นประโยชน์กับมนุษย์เท่านั้นนะคะแต่ยังเป็นประโยชน์กับสิ่งแวดล้อมแล้วก็สิ่งมีชีวิตต่างๆในสิ่งแวดล้อมด้วยต้องพูดว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราได้เล่าให้ฟังในหนังสือเล่มนี้เป็นตัวอย่างอยู่ส่วนหนึ่งนะคะเราเรียกว่าเป็นน้ำจิ้มเพราะว่าเป็นตัวอย่างเพียงเล็กน้อยที่ถ้าเทียบกับประโยชน์อันมหาศาลของเทคโนโลยีนี้นะคะเพราะฉะนั้นตัวอย่างที่นำเสนอมาเนี่ยก็จะเป็นเทคโนโลยีซินไบโอที่เอาไปใช้กับอุตสาหกรรม5อุตสาหกรรมหลักอุตสาหกรรมอาหารอุตสาหกรรมเคมีนะคะพลังงานสิ่งแวดล้อมการเกษตรแล้วก็รวมทั้งอุตสาหกรรมยาแล้วก็การแพทย์ที่ปัจจุบันเราทราบว่ามีเทคโนโลยี mRNA อันนี้ก็จัดเป็นซินไบโอแบบหนึ่งนะคะซึ่งพอเราเห็นจากประโยชน์จากอุตสาหกรรมหลักๆแบบนี้แล้วก็ยังมีอุตสาหกรรมอื่นๆเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามีบริษัทต่างๆในต่างประเทศนะคะที่อาศัยเทคโนโลยีนี้เอามาใช้เป็นในการพัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วก็นำออกสู่ตลาดอย่างเป็นรูปธรรมมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมีตัวอย่างที่นอกเหนือจากการวิจัยเชิงลึกอย่างเดียวแต่ว่าสามารถผลักดันออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ได้จริงๆแล้วด้วยนะคะโดยสรุปสั้นๆนะคะว่าประโยชน์ของเทคโนโลยีนี้ที่เอามาใช้ในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยมันเอามาใช้ได้ประโยชน์ยังไงคือ1เพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตสารสำคัญเหมือนที่อาจารย์ภาคภูมิกล่าวมานะคะว่าผลิตได้เร็วขึ้นผลิตได้มากขึ้นเปรียบเสมือนเป็นการเร่งวิวัฒนาการของธรรมชาตินะคะเพราะฉะนั้นเพื่อจะตอบโจทย์ความต้องการของมนุษย์เรายกตัวอย่างเช่นการพัฒนายีสต์ให้สามารถผลิตตัวไบโอเอทานอลได้มากขึ้นเร็วขึ้นทนทานต่อสภาวะการผลิตได้ดีขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างแรกอันที่2ก็คือการผลิตสารสำคัญต่างๆจากสารตั้งต้นที่ปกติธรรมชาติทำไม่ได้ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะที่บ้านเราฮิตกันตอนนี้ก็คือการผลิตสาร CBD บ้านเราก็จะต้องใช้ในการสกัดปลูกต้นกัญชาก่อนแล้วก็สกัดสารแต่จริงๆแล้วในต่างประเทศในปัจจุบันเนี่ยสามารถผลิตสาร CBD ได้จากจุลินทรีย์ในถังหมักซึ่งทำให้การผลิตอันนี้ผลิตได้เร็วขึ้นยิวได้ดีขึ้นรวมทั้งสะอาดมากขึ้นนะคะไม่ได้ต้องมีการ purify ในขั้นตอนมากเท่ากับการสกัดจากพืชนะคะอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือการผลิตพวก food supplement ต่างๆนะคะบางชนิดที่สามารถไปทดแทนการฆ่าสัตว์ได้ตัวอย่างที่อลิสาชอบนำเสนอก็คือการผลิตน้ำมันปลาฉลามแทนที่เราจะต้องไปฆ่าฉลามหลายพันตัวเพื่อสกัดน้ำมันสักตันหนึ่งเนี่ยเราสามารถผลิตได้จากจุลินทรีย์ในถังหมักใช้เวลาเพียงหน่วยเป็นอาทิตย์นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะตอบโจทย์ความต้องการของมนุษย์นะคะแล้วก็เพียงพอต่อความต้องการเหล่านั้นคราวนี้ synthetic biology เนี่ยเทคโนโลยีพวกนี้เป็นเทคโนโลยีทางไบโอเพราะฉะนั้นก็เป็น green technology เป็นการเรียนแบบธรรมชาตินะคะเพราะฉะนั้นสามารถลดปัญหาการขาดแคลนวัตถุดิบต่างๆอย่างเช่นปิโตรเคมีรวมทั้งยังไปลดปัญหาการปลดปล่อยพวกสารมลพิษต่างๆออกสู่สิ่งแวดล้อมดังนั้นเราถือว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่ยั่งยืนนะคะแต่ยังไงก็ตามค่ะเทคโนโลยีทุกเทคโนโลยีเนี่ยมีข้อดีและก็มีข้อด้อยดังนั้นเนื้อหาในบทนี้นะคะที่เราได้นำเสนอไปเนี่ยเรายังได้พูดถึงข้อจำกัดนะคะความซับซ้อนของเทคโนโลยีเพราะว่ากว่าจะพัฒนาขึ้นมาได้เนี่ยใช้เงินใช้เวลาค่อนข้างมากนะคะจากนั้นเราก็ไปพูดถึงระดับความปลอดภัยแล้วก็ข้อควรระวังของเทคโนโลยีนี้ด้วยนะคะมันก็เหลือบไปเห็นดร.ชาลินีพอดีว่าพูดถึงเรื่องข้อกำหนดนะคะเดี๋ยวดร.ชาลินีคงมาเล่าในภาพรวมให้เราฟังค่ะเพราะฉะนั้นบทที่3ก็จะพูดคร่าวๆแบบนี้ค่ะเป็นการใช้ค่ะใช่ค่ะก็บทที่3นี้ก็จะได้เห็นถึงเรื่องของการใช้งานนะคะว่าใช้งานได้เป็นต่างๆยังไงบ้างนะคะก็ต้องขอบคุณอาจารย์นะคะเดี๋ยวเราเมื่อกี้อาจารย์พูดถึงไว้แล้วว่า Symbio เป็น cross technology แต่สิ่งสำคัญเนื่องจากทุกคนพอถึง Symbio ทุกคนจะนึกถึง GMO ใช่ไหมคะทุกคนรู้สึกมันใกล้กันนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆอันนี้เองเนี่ยมันทำแล้วผิดกฎหมายไหมทำได้ไหมนะคะซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราคงได้รับคำตอบนี้ค่ะซึ่งในบทที่4เนี่ยเราถึงได้มีเรื่องนี้เข้ามานะคะเรื่องของการกำกับดูแลความปลอดภัยทางชีวภาพนะคะของชีววิทยาสังเคราะห์ก็คือ Symbio นะคะแปลเป็นไทยชีววิทยาสังเคราะห์ก็เลยเดี๋ยวทุกคนจะสับสนนะคะเพราะนั้นเดี๋ยวจะมาเฉลยคำตอบนี้นะคะเดี๋ยวจะขอให้ทางดร.ชาลินีคงสวัสดิ์จากไบโอเทคสวทช.ค่ะเรียนเชิญค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะชาลินีค่ะจากศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาตินะคะโดยงานทั่วไปอะค่ะพอดีคุณไก่บอกว่าให้แนะนำนิดนึงว่างานทั่วไปทำอะไรในชีวิตประจำวันนะคะ
งานคือการทำมาตรฐานทางด้านเทคโนโลยีชีวภาพค่ะเน้นทางด้านเทคโนโลยีชีวภาพสมัยใหม่อะค่ะหรือว่า GMO ประมาณอย่างนั้นนะคะเน้นทางด้านเซฟตี้ค่ะถ้านึกภาพไม่ออกงานที่ออกมาค่ะเอาพุทสุดท้ายจะประมาณถ้ามีกฎหมายตอนนี้ค่ะอย.กำลังจะมีกฎหมายใหม่เกี่ยวกับเรื่อง GMO อะค่ะจะมีพาร์ทประเมินทางด้านเทคนิคอยู่อะค่ะอันนั้นก็คือเป็นทางร่วมมือกับทางสวทช.เองนะคะลักษณะงานประมาณนั้นนะคะก่อนอื่นต้องขอบพระคุณทาง Symbio Consortium นะคะที่ให้โอกาสแบบมีเป็นส่วนหนึ่งของหนังสือเล่มนี้นะคะในบทที่มีส่วนร่วมค่ะคือบทที่4ไม่ได้เป็นบทสุดท้ายนะคะแต่ว่าในชีวิตจริงถ้าเราเป็นสตาร์ทอัพหรือเราเป็นอุตสาหกรรมไม้ในเรื่องของกฎระเบียบถ้าวิ่งผ่านมันคือไม้สุดท้ายค่ะไม้ที่4เราผ่านไม้ที่1มาแล้วทำ R&D มาอย่างเหนื่อยยากผ่านไม้ที่2มาแล้วเราต้องมีการ proof of concept ผ่านไม้ที่3มาแล้วทดสอบต่างๆทำ mass production อันนี้คือไม้ที่4นะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่เส้นชัยเพราะฉะนั้นถ้าเราวางกลยุทธ์วางแผนของไม้ที่4ที่ดีค่ะเราเข้าสู่เส้นชัยแน่ๆนะคะอย่างแรกอย่างที่2คือถ้าวางดีๆเนี่ยโอกาสชนะสูงด้วยนะคะแต่ในขณะเดียวกันถ้านึกถึงเราวิ่งผลัดค่ะวิ่งมาถึงไม่เจอไม้ที่4นั่นหมายความว่าเส้นชัยไม่มีวันถึงแน่ๆนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องกฎระเบียบเนี่ยค่ะก็เลยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญนะคะเราจะเป็นจะต้องมีการวางแผนดีๆทีนี้มักจะมีคำถามว่ากฎระเบียบในการดูแลทางด้าน synthetic biology เนี่ยค่ะจะทำอย่างไรจริงๆแล้วถ้ามองถึงกฎระเบียบกับ SynBio เนี่ยถือว่ามีต้นทุนที่ดีนะคะเพราะว่า SynBio เนี่ยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของเทคโนโลยีชีวภาพสมัยใหม่หรือว่า Modern Biotechnology สิ่งที่ผ่าน Modern Biotechnology มาเรียกว่า GMO เพราะนั้นกฎระเบียบใดๆที่เกี่ยวกับ GMO ค่ะสามารถใช้กับ SynBio ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่ามีต้นทุนในการที่มีกฎระเบียบที่กำกับดูแลอยู่แล้วนะคะสามารถสวมในเรื่องของ GM ได้เลยแต่อย่างที่ท่านอาจารย์อลิสาบอกค่ะว่า SynBio เขามีความล้ำค่ะอย่างที่อาจารย์ภาคภูมิบอกมีความล้ำกว่านั้นเพราะฉะนั้นเขามีความซับซ้อนมีความที่ไม่เหมือน GM โดยทั่วไปค่ะเพราะฉะนั้นจะมีบางอย่างของ synthetic biology เนี่ยที่เขาควรจะต้องได้รับการยกเว้นประเมินไม่เหมือนกับไม่จำเป็นต้องทำ full course เหมือนกับทำ GMO นะคะซึ่งอันนี้เองเป็นสิ่งที่หลายๆประเทศเนี่ยค่ะกำลังทำกฎระเบียบให้สอดคล้องกับเทคโนโลยีเหล่านั้นอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนื้อหาในบทที่4ค่ะก็จะเป็นเรื่องของการสแกนดูประเทศต่างๆนะคะว่าเขามีกฎระเบียบเกี่ยวกับการกำกับดูแล synthetic biology อย่างไรนะคะถ้าท่านไหนอ่านจบแล้วก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันดูค้างๆเหมือนตอนที่ดูสวิตเกมจบใช่ไหมคะแล้วแบบทำไมมันไม่จบล่ะนี่อะไรอย่างเงี้ยคะเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องของการกำกับดูแลค่ะมันจะมีประเทศที่เขาชัดแล้วนะคะในเนื้อหาก็จะบอกว่าประเทศไหนก็ชัดแล้วก็จะชัดแต่ประเทศที่กำลังจะชัดนะคะซึ่งประเทศไทยเราก็เป็นอย่างนั้นด้วยนะคะกำลังจะชัดละมันก็ยังไม่ชัดสักทีเดียวเพราะฉะนั้นในเรื่องของการกำกับดูแลค่ะก็อาจจะขออนุญาตอาจจะต้องทำเป็นไตรภาคนะคะอันนี้ขออนุญาตขอเป็นปฐมบทก่อนละกันนะคะจะให้เห็นว่าประเทศที่ชัดแล้วเนี่ยเขามองยังไงนะคะประเทศที่กำลังจะชัดเนี่ยเขาก็มีแนวโน้มจะเป็นยังไงนะคะแล้วก็ถ้ามีโอกาสปกติไม่ค่อยโซเชียลไม่มีคลับเฮาส์ซะด้วยนะคะก็เดี๋ยวจะหาโอกาสละกันที่จะต่อภาค2ภาค3ให้อีกทีหนึ่งนะคะสำหรับนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณค่ะจริงๆต้องบอกว่าอะไรมันมีไตรภาคจริงๆเราต้องเข้าใจเนาะว่าเนื่องจากเขาเป็นหน่วยงานที่มันมีความปลอดภัยทางเรื่องอาหารเรื่องคนเรื่องมนุษย์เพราะนั้นเขาก็ต้องรักษากฎระเบียบให้เราพอดีเราอยู่ตรงกลางนะหน่วยงานรัฐเราจะเข้าใจเรื่องตรงนี้ว่าธุรกิจก็อยากให้ทำแต่ว่าความปลอดภัยก็ต้องมีเพราะฉะนั้นเราจะทำไงที่ไม่ให้ regulation กฎระเบียบพวกนี้มันไปตัว protect ไม่ให้เกิดนวัตกรรมนะคะก็จริงๆทุกคนก็พยายามผลักดันแล้วก็ให้เห็นว่ามันเป็นความก้าวหน้าของเทคโนโลยีที่เราจะต้องก้าวข้ามผ่านไปด้วยกันนะคะโอเคค่ะก็วันนี้เราเข้าใจแล้วนะคะ SynBio เป็นอะไรนะคะมีกฎระเบียบอะไรยังไงบ้างนะคะคราวนี้มาถึงบทสำคัญในเรื่องของตัวที่เห็นว่าแล้วเมืองไทยล่ะเราจะก้าวเดินไปได้ยังไงนะคะจากจุดเริ่มต้นที่เมื่อกี้ทุกคนจะเห็นแล้วว่าเราเริ่มจากมา4หน่วยงานที่เป็น Synthetic Bio Consortium แล้วตอนนี้วันนี้เรามีเซ็นเจตจำนงนะคะว่าเราจะพร้อมกันที่จะผลักดันเรื่องนี้กันมากขึ้น17หน่วยงานนะคะเพราะนั้นเรามีเขาเรียกอะไรอดีตปัจจุบันและอนาคตนะคะเพราะนั้นอันนี้เนี่ยเดี๋ยวคงต้องเป็นเรื่องของว่าเราจะเป็นการผนวกการก้าวเดินว่าแล้วก็ดูความพร้อมของประเทศไทยว่าเป็นยังไงนะคะเพราะนั้นอันแรกเลยค่ะต้องขอเริ่มต้นด้วยดร.กอศักดิ์นะคะโตวัดกาวนิชนะคะมาจากบางจากนะคะซึ่งจริงๆท่านเป็นคนที่เราชักนำด้วยจริงๆเราจำได้ว่าตอนครั้งแรกที่คุยเรื่อง SynBio เนี่ยเห็นการลงทุนของ Minus เราก็ถามว่าเมืองไทยมีเป็นขนาดนี้แล้วหรืออะไรอย่างนี้นะคะก็เลยถึงได้มาเข้ามาในส่วนนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวทางดร.กอศักดิ์นะคะรบกวนแนะนำตัวแล้วก็อาจจะอธิบายภาพรวมของที่ผ่านมาของเรื่องนี้ค่ะเรียนเชิญค่ะนะครับผมเรียกผมว่าออฟก็ได้นะครับก็ส่วนผมเองเนี่ยปัจจุบันนะครับมันมีหลายหมวกเหมือนกันแต่ว่าหมวกปัจจุบันเนี่ยก็คือเป็นหมวกที่ดูแลในส่วนของ
ทางด้านเป็นเลขาธิการคณะทำงานนะครับทางด้านพัฒนาอุตสาหกรรมฟู้ดแล้วก็ไบโอของประเทศนะครับภายใต้สถาบันนวัตกรรมเพื่ออุตสาหกรรมของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับนั่นคือหมวดที่เรามีหน้าที่ในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมทางด้านเน้นทางด้านกลุ่มเทคโนโลยีชีวภาพแล้วกลุ่มเกษตรอาหารด้วยนะครับซึ่งจากตรงนั้นเนี่ยเราก็เลยเป็นที่มาของหมวดที่5ที่เราอยากจะบอกว่าเฮ้ยประเทศไทยตอนนี้ในเมื่อเทรนด์เมื่อกี้มีการพูดเกริ่นนำทั้งทั่วโลกแล้วก็ที่มาที่ไปแล้วนะครับประโยชน์ของมันข้อจำกัดแล้วก็สถานะของการด้านกฎหมายเราเนี่ยมันมีโอกาสของประเทศไทยอย่างไรใช่ไหมครับแล้วก็ประเทศไทยเองเนาะเขาเรียกเคยได้ยินก็จะมีการส่งเสริมนโยบายทางด้านยุทธศาสตร์ไทยแลนด์ 4.0 ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ BCG Economy Model นะครับเราก็เลยมองว่าในเมื่อภาพของนโยบายในภาพใหญ่ไปแล้วเทรนด์โลกมาแล้วนะครับประกอบกับช่วงที่ผ่านมาเราเจอทั้งนะครับโควิด -19 ใช่ไหมครับเราเจอทั้ง PM 2.5 นะครับเราก็เลยแล้วก็ปัจจุบันก็มีเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อมเยอะแยะมากมายเนี่ยผมก็เลยมองว่าอะไรคือคำตอบนะครับในบทเนี้ยก็จะเป็นการพูดถึงในภาพรวมว่าแล้วประเทศไทยกับซินไบโอนะครับเราจะเข้าไปมีส่วนร่วมอย่างไรนะครับก็เริ่มต้นตั้งแต่อัปเดตนะครับในแง่ของภาคีต่างๆนะครับซึ่งส่วนหนึ่งเนี้ยก็เป็นการทำเซอร์เวย์การทำรีเสิร์ชแล้วก็มีการลักษณะของการชักนำอย่างที่บอกคือเราชวนเพื่อนๆนะครับที่อยู่ในวงการนะครับในหลากหลายมิติเนี่ยเข้ามาคุยกันนะครับแล้วก็พบว่าเฮ้ยจริงๆประเทศไทยมันใช้ได้นะมันมีต้นทุนที่ดีอยู่แล้วนะครับทั้งในอดีตจนถึงปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตเองเนี่ยผมคิดว่าประเทศเราก็เป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญในการจะไปต่อเพราะงั้นบทนี้ก็จะเป็นการเล่าร้อยเรียงนะครับตั้งแต่จุดเริ่มต้นจาก4กลุ่มจาก4องค์กรร่วมกันนะครับแล้วก็มีการพูดคุยนะครับมีการทำเวิร์กช็อปนะครับแล้วก็ที่มาของเนื้อหาสาระแล้วก็ภาคีที่เพิ่มขึ้นมาเป็น17องค์กรในวันนี้นะครับรวมไปถึงยุทธศาสตร์ที่เรามองไปเนี่ยเรามองว่ามีการพูดคุยกันว่าสมัยก่อนเราเคยได้ยินคำว่า SWOT ใช่ไหมครับ SWOT เนี่ยก็คือเราจะมองหาจุดแข็งจุดอ่อนโอกาสและอุปสรรคอะไรเงี้ยครับเราก็เลยไปพบว่าจริงๆถ้าเมืองไทยเองจะไปสู่ประเทศที่พัฒนานะครับหรือว่าสร้างการความเป็นดีอยู่ดีเนี่ยเราน่าจะต้องมองอย่างไรก็เลยมีการวิเคราะห์โมเดลเรียกว่าซอนะครับก็คือมุ่งเน้นในฝั่งที่เป็นจุดแข็งนะครับกับโอกาสนะครับแล้วก็นำไปสู่เรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจหรือการขับเคลื่อนไปอยู่ข้างหน้านะครับ weakness หรือว่าตัว W กับตัว T เนี่ยที่มันเป็นจุดอ่อนกับจุดที่มันเป็นอุปสรรคเนี่ยเราก็เรียกว่าพักไว้ก่อนคือถ้าเราไปแก้ไขจุดอ่อนหรือเราไปมุ่งเน้นแก้ปัญหาเนี่ยก็จะเกิดดราม่าแล้วก็จะช้าด้วยนั้นเราเปลี่ยนใหม่เราคิดใหม่ทำใหม่คือเรามุ่งเน้นที่เป็นลักษณะของจุดแข็งนะครับแล้วก็โอกาสพอเราเอาจุดแข็งกับโอกาสมาบวกกันพบว่าเฮ้ยประเทศไทยไม่แพ้ใครในโลกจริงๆนะครับแล้วเราก็บอกว่าแล้วจุดแข็งและโอกาสอันนี้ซินไบโอจะเป็นเครื่องมือหรือเป็นกลไกในการขับเคลื่อนได้ไหมประกอบคุยกันไปคุยมามันกลายว่ามันไปได้นะครับเพราะฐานเรามีฐานเกษตรเรามีฐานประโยชน์ชีวภาพที่ดีเรามีนโยบายสนับสนุนอุตสาหกรรมตั้งแต่เกษตรต้นน้ำนะครับแปรรูปนะครับอุตสาหกรรมอาหารอุตสาหกรรมทางด้านการแพทย์สุขภาพนะครับโดยเฉพาะช่วงโควิดเนาะเรารู้ว่าบุคลากรทางการแพทย์เราเก่งขนาดไหนงั้นถ้าเราต่อยอดนะครับให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีอยู่ดีกินดีนะครับมีสุขภาพที่ดีนะครับแล้วส่งเสริมให้เป็นระดับโลกให้ได้อันนี้ก็เป็นยุทธศาสตร์หนึ่งซึ่งมีการคุยกันในบทนี้ด้วยนะครับซึ่งในส่วนนี้จะเห็นว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็เราอัปเดตสถานภาพซึ่งเดี๋ยวทางที่อีกหนึ่งท่านนะครับคุณพัชรินก็จะนำเสนอของสถานภาพในฝั่งของความเข้มแข็งของเราอีกหนึ่งจุดนะครับนั่นเองคร่าวๆคือประมาณนี้ที่เป็นบทที่5ครับกลับไปที่พี่มณฑาเลยครับได้ค่ะก็เห็นว่าส่งต่อแล้วนะคะก็จริงๆอย่างที่บอกเรามีพื้นฐานพร้อมแล้วที่สำคัญเลยถ้าเรามีปุ๊บเราไม่มีคนที่จะเข้าไปเดินทางว่าเป็นยังไงบ้างนะคะก็อันนี้ก็เลยได้เห็นว่าสารภาพงานวิจัยของเราเป็นยังไงนะคะก็เลยเดี๋ยวจะขอเรียนเชิญคุณพัชรินทร์บุญเอี่ยมจากสวทช.นะคะอาจจะแนะนำตัวเองแล้วก็สรุปภาพในเรื่องของงานวิจัยกำลังคนและงานวิจัยเล็กน้อยค่ะเรียนเชิญค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านสวัสดีอีกครั้งนะคะพัชรินทร์บุญเอี่ยมค่ะเป็นนักวิเคราะห์ค่ะจากศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาตินะคะอยู่ในฝ่ายของฝ่ายบริหารโปรแกรมวิจัยและพัฒนากำลังคนเทคโนโลยีชีวภาพค่ะก็จะดูแลในส่วนของงานที่เป็นการสนับสนุนนะคะแพลตฟอร์มเทคโนโลยีนะคะตั้งแต่เรื่องของการสร้างองค์ความรู้การเตรียมความพร้อมทางเทคโนโลยีอะค่ะที่จะใช้เป็นพื้นฐานที่จะเอาไปต่อยอดใช้ประโยชน์ในอนาคตได้ต่อไปอะนะคะก็อย่างที่ดร.กอศักดิ์ได้เกริ่นมาแล้วนะคะว่าเรามีพื้นฐานที่ดีในหลายๆเรื่องแล้วนะคะในส่วนของบทสถานภาพงานวิจัยในประเทศไทยเนี่ยค่ะเราก็อยากรู้ว่าแล้วในประเทศไทยเราเนี่ยมี
คนที่ทำงานทางด้านนี้นะคะนักวิจัยมากน้อยแค่ไหนเราก็เลยเป็นการรวบรวมข้อมูลจากบทความตีพิมพ์ที่ตีพิมพ์โดยนักวิจัยไทยอะค่ะจากฐานข้อมูลสกอร์ปัสซึ่งตรงนี้เราก็เห็นมันเป็นข้อมูลที่เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์อะค่ะที่แสดงให้เห็นเลยว่าไทยเราเนี่ยมีนักวิจัยที่ทำงานทางด้านนี้อยู่นะคะทั้งที่อยู่ในมหาวิทยาลัยแล้วก็อยู่ในสถาบันวิจัยต่างๆนะคะโดยก็แต่ละที่ก็จะมีความเชี่ยวชาญที่แตกต่างกันไปนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาพวกแบบจำลองโมเดลเอามาช่วยในการออกแบบการดีไซน์นะคะแล้วก็ในเรื่องของการวิเคราะห์เทคโนโลยีใหม่ๆโอมิกแบบบูรณาการนะคะการทำสร้างองค์ความรู้ทางด้าน System Biology นะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเรามีนักวิจัยที่เชี่ยวชาญในเรื่องของการพัฒนาสิ่งมีชีวิตค่ะไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียยีสต์ลาหรือว่าอื่นๆนะคะให้มันมีคุณสมบัติที่เราต้องการด้วยเทคโนโลยีต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นการทำ rational metabolic engineering นะคะการทำ adaptive evolution หรือว่าการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆที่เข้ามาเช่นพวกCRISPR-Cas เทคโนโลยีที่อย่างที่บอกว่ามันทำให้เราสามารถทำงานทางด้านนี้ได้เร็วขึ้นไวขึ้นมากกว่าแบบวิธีการเดิมๆที่ผ่านมานะคะแล้วก็ในส่วนบทนี้ค่ะช่วงท้ายๆเราก็จะมีการยกตัวอย่างงานวิจัยนะคะที่เป็นพื้นฐานแล้วก็จะสามารถเอาไปต่อยอดในอุตสาหกรรมต่างๆได้นะคะไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมพลังงานเชื้อเพลิงเคมีชีวภาพนะคะทางด้านอาหารและยานะคะหรือว่าแม้แต่เรื่องของการใช้ประโยชน์ในเชิงการแพทย์ด้วยอะค่ะก็โดยภาพรวมนะคะเราก็จะเห็นว่าไทยเราอะค่ะมีพื้นฐานทางนักวิจัยที่ทำงานทางด้านนี้ระดับหนึ่งเลยพอสมควรนะคะแล้วก็เราเห็นว่ามีการ proof concept ของการวิจัยและพัฒนาอยู่ระดับหนึ่งนะคะมีการแสดงให้เห็นถึงความเป็นไปได้ในเชิงเทคโนโลยีแล้วนะคะก็เนื้อหาโดยสรุปของบทเนี่ยก็จะประมาณนี้ค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะได้ค่ะขอบคุณนะคะก็บอกแล้วประเทศไทยเราไม่ได้เริ่มจากศูนย์เนาะเรามีพื้นฐานงานวิจัยระดับหนึ่งนะคะทั้งอุตสาหกรรมนะคะอันนี้เปลี่ยนหมวกแล้วอันนี้ก็จะเป็นหมวกในส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนร่วมในการที่จะพยายามผลักดันตัวยุทธศาสตร์นี้นะคะเพราะนั้นในส่วนของตัวสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติจริงๆเนี่ยเราก็ทำภายใต้ 3G เป็นหลักอยู่แล้วก็คือกลุ่มก็คือจะพยายาม ignite นะคะในการที่จะให้จุดประกายทุกคนในการที่จะทำเรื่องของตัวเทคโนโลยีต่างๆให้เกิดเป็นตัวผู้ประกอบการได้ยังไงนะคะในส่วนอันแรกเนี่ยเรื่องของ Symbio ก็น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่จะเป็นตัวก้าวข้ามผ่านก้าวเอามาใช้ในเรื่องต่างๆนะคะโดยเฉพาะยิ่งตอนนี้เรามีนโยบายในเรื่องของการทำ Deep Tech Startup นะคะเพราะฉะนั้นจริงๆอย่างที่บอกว่า Symbio อย่างงานวิจัยเนี้ยเริ่มต้นวันแรกยัง Day 1อาจจะยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่ากลุ่มพวกนี้จะไปทำอะไรได้นั่นคือมีงานวิจัยเชิงลึกที่มารออยู่แล้วนะคะเพราะนั้นอยู่ที่ในการที่จะทุกคนจะมาทำให้เกิดตัวเป็นอินดัสทรีต่างๆขึ้นมานะคะอย่างตอนนี้จริงๆเราก็พยายามในบทก็พยายามให้เห็นว่าพยายามรวบรวมนะคะอาจจะยังไม่ครบใครที่คิดว่าทำ Symbio อยู่แล้วยังรู้สึกว่ายังไม่มีอยู่เนี่ยอาจจะรวบรวมแล้วก็แจ้งมากันนะคะเราจะได้เพิ่มเติมให้นะคะอย่างตัวอย่างจริงๆโอเคอาจจะเป็นตัวอย่างของประเทศญี่ปุ่นที่ทุกคนรู้จักเส้นใยแมงมุมใช่ไหมว่าแข็งแรงที่สุดแต่ใครจะไปรอให้แมงมุมมันพ่นออกมาแล้วมาใช้ใช่ไหมคะนักวิจัยชาวญี่ปุ่นเนี่ยก็พยายามทำตัวเรื่องนี้ขึ้นมาจนกระทั่งทำเส้นใยขึ้นมาและณปัจจุบันนะคะจากทำโรงงานไพลอตที่ญี่ปุ่นตอนนี้มาตั้งโรงงานผลิตอยู่ที่เมืองไทยนะคะในเขตนิคม EEC นะคะชื่อ Spider นะคะซึ่งจริงๆแล้วจริงๆในเมืองไทยเดี๋ยวยังมีอีกเยอะนะคะเดี๋ยวตอนบ่ายเราต้องมาดู Mix and Match ที่จะเห็นว่าของไทยก็เริ่มมีแล้วเลยขอยกตัวอย่างเป็นของต่างประเทศที่ว่ามาตั้งในเมืองไทยนะคะเพราะนั้นจริงๆเนี่ยเลยจะบอกว่าเราน่าจะนำตรงนี้นะคะเป็นตัวในการที่จะเอา Symbio เนี่ยจะเป็นตัวที่จะไปสร้างอินดัสทรีได้อีกหลากหลายนะคะอาหารเกษตรนะคะการแพทย์นะคะวัสดุต่างๆเนาะเพราะนั้นจริงๆก็ฝากไว้นะคะเพราะว่าถ้าใครไปดูนะคะในส่วนของต่างประเทศเนาะถ้าใครไปดูอย่างเช่น iGEM ที่เขาบอกว่าเป็นหน่วยงานที่รวบรวมขึ้นมาเขาสามารถสร้างสตาร์ทอัพระดับยูนิคอร์นขึ้นมาได้นะคะระดับที่มีการลงทุนขนาดสูงขึ้นมาได้เพราะนั้นจริงๆไม่เราเนี่ยสามารถทำได้อยู่แล้วนะคะพี่แต่ว่าเราต้องมาอย่างตรงเนี้ยเรามีจุดที่ดีในการที่ร่วมมือกันเราคิดว่าเดี๋ยวคงน่าจะเขาเรียกอะไรก้าวเรื่องนี้ไปด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นในหนังสือเนี่ยก็จะให้ท่านทุกคนได้เข้าใจถึงเรื่องของตัว synthetic biology มากขึ้นนะคะแล้วก็พร้อมที่จะทำเรื่องต่างๆนะคะพร้อมกับหน่วยงานต่างๆที่จะร่วมมือกันนะคะเพราะฉะนั้นในหลังจากที่ทุกคนรู้จักเรื่องตัวหนังสือแล้วนะคะเดี๋ยวเราขอส่งท้ายนิดนึงว่าแล้ว Symbio มันคืออะไรผลิตขายไงทุกคนรู้แล้วนะคะก็เดี๋ยวอยากให้ทุกคนมองว่าแล้ว
ถ้าหลังจากนี้เราอยากเห็นซินไบโอเป็นอะไรคิดง่ายๆก็ได้ค่ะว่าถ้าทุกท่านมีพรวิเศษอยู่หนึ่งข้อแล้วท่านจะอยากทำอะไรได้เลยนะคะจะทำอะไรดีไหมคะก็จะได้เห็นว่าโอเคในท่านอยากเห็นซินไบโอกับในประเทศไทยว่าเป็นยังไงบ้างเริ่มต้นด้วยดร.ภาคภูมิก่อนได้ไหมคะดร.ภาคภูมิเรียนเชิญค่ะโอเคครับก็ถ้าเรากลับไปที่ธีมของซินไบโอเนาะตั้งแต่วงการนี้มาเริ่มเกิดขึ้นมาเนี่ยอันหนึ่งที่เราอยากเห็นมันเลยก็คือเรื่องของความง่ายในการเข้าถึงความง่ายในการเข้าถึงในที่ก็คือหมายความว่าตัวราคาตัวระยะเวลาตัวโอกาสในการ success ในแต่ละรอบที่เราสร้างทดสอบที่เราออกแบบเนี่ยมันจะสูงขึ้นกว่าที่มีอยู่ตอนนี้นะครับซึ่งตอนเนี้ยในของไทยเราเนี่ยก็ยังมีปัญหาเรื่องการขาด infrastructure บางอย่างทำให้ตัวต้นทุนของเราหรือว่า cycle time ของเรายังช้ากว่าของต่างประเทศอยู่ระดับหนึ่งนะครับถ้าตรงนี้ปิดแก็ปตรงนี้ไปได้เนี่ยนักวิจัยหรือว่าภาคเอกชนเราก็จะแข่งขันกับในระดับโลกได้ดีขึ้นอีกอันนึงก็คือฝั่งของการเข้าถึงในมุมของคนทั่วไปเนาะผมอยากให้มองว่า SynBio มันเป็นแพลตฟอร์มเทคโนโลยีเหมือนกับ information technology เหมือนกับคอมพิวเตอร์เหมือนกับ AI เหมือนกับบล็อกเชนซึ่งในที่สุดแล้วเนี่ยคนจากหลายวงการซึ่งไม่ได้จำกัดแค่วงการไบโอเทคคุณอาจจะมาจากวงการพลังงานคุณอาจจะมาจากวงการสิ่งแวดล้อมอาจจะมาจากวงการแพทย์ก็จะสามารถใช้ประโยชน์จากแพลตฟอร์มตรงนี้ได้นะครับน่าจะมองจากตรงนั้นได้ค่ะก็ใช้ประโยชน์ได้สูงสุดนะคะโอเคอาจารย์อลิสาค่ะค่ะอาจารย์มีพรพิเศษอาจารย์อยากได้อะไรคะเหมือนต่อเนื่องมาจากอาจารย์ภาคภูมิเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้สวมหมวกอาจารย์เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าได้พรวิเศษเนี่ยอยากจะให้นิสิตนักศึกษาเนี่ยหันมาเรียนรู้เกี่ยวข้องกับหลักการแล้วก็เทคโนโลยีทางด้านซินไบโอค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เรามีนักวิทยาศาสตร์ที่สามารถสร้างสรรค์งานทางด้านนี้ได้เนี่ยทางด้านต้นน้ำเนี่ยนะคะก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาไปสู่อุตสาหกรรมหลากหลายค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือการพัฒนากำลังคนอันนี้ที่จะต้องให้ความสำคัญแล้วก็เราเองในฐานะผู้สอนนะคะก็อยากจะให้นิสิตนักศึกษาหันมาสนใจงานทางด้านไบโอมากขึ้นนะคะแล้วก็พัฒนาออกมาเป็นอาชีพที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ดีค่ะโอ้ยขอบคุณค่ะโอเคคราวนี้เรียนเชิญดร.ชาลินีค่ะไบโอเทคสวทช.มีอะไรไหมคะอยากได้อะไรเป็นพิเศษได้ข้อเดียวเหรอคะได้ไม่เป็นไรค่ะได้ค่ะก็สำคัญครับในมุมของคนที่ทำงานเรื่องมาตรฐานแล้วก็กฎระเบียบนะคะก็จริงๆแล้วอะค่ะซินไบโอเป็นเทคโนโลยีที่มีศักยภาพมากนะคะแล้วก็อยากให้เมืองไทยเนี่ยเราได้มี Product ที่เป็นของตัวเองที่สามารถออกไปสู่ใช้ได้จริงทั้งในประเทศของเราหรือว่าถ้าไปได้ทั่วโลกเลยก็จะยิ่งดีค่ะเพราะฉะนั้นถ้ามีพรสักอันนึงอะค่ะแล้วก็สัญญาเลยว่าตัวเองก็จะลงแรงอย่างเต็มที่ที่ทำให้พรข้อนี้สำเร็จนะคะก็คืออยากเห็นกฎระเบียบเกี่ยวกับซินไบโอที่มี2 อย่างค่ะอันแรกคือเคลียร์ชัดเจนนะคะจะต้องทำอะไรบ้างและอันที่2ก็คือบาลานซ์ค่ะมีความสมดุลกันระหว่างการพัฒนาสนับสนุนให้เกิดภาคอุตสาหกรรมได้ส่งมอบผลิตภัณฑ์ในขณะเดียวกันก็คุ้มครองผู้บริโภคในแง่ของความปลอดภัยด้วยนะคะและทุกอย่างเนี่ยก็คือเป็นไซเบสก็คือสามารถพิสูจน์ได้ด้วยวิทยาศาสตร์ค่ะขอบคุณค่ะใช่แล้วค่ะทุกอย่างนี้เราพิสูจน์ได้ด้วยวิทยาศาสตร์อยู่แล้วนะคะโอเคค่ะเราจะดร.พัชรินค่ะขอโทษค่ะคุณพัชรินค่ะเชิญค่ะคุณจอยค่ะถ้าอยากขอพรได้1 ข้อจริงๆหลายข้ออยากขอหลายข้อเหมือนกันนะคะ ก็ด้วยความที่เราเห็นแล้วว่าตอนนี้ไทยเราอ่ะมีความพร้อมระดับหนึ่งเลยนะคะอยากเห็นในเรื่องของการทำงานที่ส่งไม้ต่อกันระหว่างภาครัฐภาคเอกชนที่อยากเป็นรูปธรรมโดยที่เราตรงนี้ค่ะมันจะได้ช่วยเร่งความเร็วในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของไทยเราอะค่ะออกสู่เชิงพาณิชย์ได้อย่างเร็วแล้วก็เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันทางอุตสาหกรรมของประเทศได้ด้วยอะค่ะประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะได้ค่ะดร.อ๊อกโอ้ผมนี่บอกว่าขอได้ให้ทุกคนสำเร็จผมก็ฟินแล้วถ้าเป็นมุมของผมคิดว่าใช่ไหมเราขอกลับไปทุกคนได้ฟินได้สำเร็จตามนะแต่ถ้าเกิดผมขอในมุมไหนแบบผมคิดว่าตัวซินไบโอเนี้ยจากที่เราได้มีการศึกษามาบางส่วนแล้วเข้ามาสัมผัสเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นเทคโนโลยีเปลี่ยนโลกจริงๆอ่ะ
ราะงั้นถ้าเรามีความฝันอยากให้โลกนี้อาจจะโลกสวยหน่อยนึงโลกสงบสุขโลกลดความเหลื่อมล้ำเนี่ยผมว่าตัวนี้มันน่าถ้าผมมีพรพิเศษผมอยากจะให้มันกลับคิดคือสามารถที่จะไปใช้ได้ในมุมวงการที่มันสมมติว่าเกษตรกรนะครับที่มีความยากจนเขาก็สามารถจะใช้ตัวนี้แล้วเขาสามารถสร้างงานสร้างอาชีพลดความเหลื่อมล้ำของเขาได้ในมิติของการที่เขาเป็นแหล่งผลิตใช่ไหมครับไบโอแมสที่สำคัญอย่างเงี้ยแทนที่เราจะส่งไปในรูปแบบของเชนเดิมใช่ไหมเขาทำเองแล้วผมมองถึงขั้นว่าเปลี่ยนจากที่อยู่ในแลบไฮโซบริษัทขนาดใหญ่มันสามารถไปอยู่ในเป็นมินิมอลเป็นโปรเซสที่อยู่ในฟาร์มแล้วแต่ละคนแต่ละครัวเรือนสามารถทำได้อะไรเงี้ยนั่นคือผมอยากให้มันมีการกระจายแล้วก็เป็นการสร้าง opportunity ให้กับทุกคนได้อย่างเท่าเทียมนะครับซึ่งผมคิดว่าอย่างเทคโนโลยีอย่างปัจจุบันอย่างบล็อกเชนเนี้ยมันเข้ามามีส่วนเข้ากับลักษณะว่าแบบ personalize ได้อย่างเงี้ยงั้นผมคิดว่าถ้าขอพรคือขอให้ Synbio Technology นะครับกระจายสู่ทุกคนใช้งานได้ลักษณะเป็น personalize utilization หรือ personalize development ครับโอเคได้ค่ะโอเคในสุดท้ายใส่ของนิดนึงโมเดเลเตอร์ขอมากโมเดเลเตอร์ในฐานะโมเดเลเตอร์เลยบอกว่าถ้าเป็นถ้ามีความพิเศษเราก็อยากเห็นนะคะว่าซินไบโอสามารถที่จะไปเป็นเหมือนกระเป๋าวิเศษของโดเรมอนเนอะฉันอยากได้ข้าวที่มีสาร CBD ของกัญชาก็ไปปิ้งขึ้นมาแล้วก็จับขึ้นมาในกระเป๋าวิเศษได้มาแล้วนะคะก็หวังว่าอันนี้อาจจะต้องพึ่งนักวิจัยนะคะพึ่งงานวิจัยต่างๆนะคะก็หวังว่านะคะว่าเราอยากเห็นซินไบโอเนี่ยเป็นตัวที่จะสามารถเปลี่ยนผ่านตรงนี้เข้ามาได้นะคะโดยที่เราจะพยายามไม่ให้ regulation ต่างๆมันเป็นตัว protect เรื่องของตัวนวัตกรรมนะคะจริงๆก็ไม่ได้หวังถึงจะเขียนเสมอว่าไม่ได้หวังถึงขนาดมองว่าเราจะสร้างยูนิคอร์นจากซินไบโอแต่อย่างน้อยเนี่ยเอาเราหวังมากกว่านั้นเพราะว่าเราทำอย่างนั้นได้ยูนิคอร์นก็เกิดครับพี่ เราหวังถึงว่าเอาซินไบโอเนี่ยมาใช้ให้เกิดอย่างที่บอกว่าอย่างตอนนี้เรื่องข้าวมีปัญหาเรื่องตัวเรื่องของตัวสินค้าเกษตรต่างๆมีปัญหาเนี่ยเราเอาตรงนี้เข้ามาช่วยแก้ผ่านยังไงนะคะเพราะว่าจริงๆเราก็อาจจะต้องปรับจากตัวอื่นบ้างไม่นั้นเราก็ยังบอกทำไมข้าวเราอยากผลิต1 ตันต่อไร่ทำได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยไม่นั้นเราต้องเสียเวลาในการที่จะทำพันสักพันหนึ่งขึ้นมาอันนี้จะเป็นตัวหนึ่งที่จะเข้าไปช่วยนะคะก็หวังว่าซินไบโอจะเป็นกระเป๋าโดเรมอนให้กับหลายๆคนนะคะได้นะคะโอเคพอดีก็หวังว่านะคะความพิเศษที่ทุกคนขอจะใกล้กับได้เป็นจริงนะคะเดี๋ยวสักครู่นึงพอดีนิดนึงค่ะพอดีมีคำถามมาจากทางน่าจะมาจากทางตัวแชทนะคะเขาบอกขอเรียนถามดร.ชาลินีค่ะว่าในประเทศไทยตอนนี้มีเรื่อง regulation gene editing สถานะตอนนี้คืออย่างไรบ้างคะพอดีเห็นข่าวทางญี่ปุ่นเริ่มมีการอนาคตอนุญาตให้ขายปลาปักเป้าจาก gene editing แล้วก็เริ่มพืชในพืชก็คือโทเมโต้มั้งคะขอบคุณค่ะอย่างที่เรียนว่าประเทศไทยอะค่ะเราอยู่ในกลุ่มที่มี regulation ของ genome editing ที่กำลังจะชัดนะคะเป็น present continuous นิดนึงนะคะก็อยู่ระหว่างการพิจารณาเกณฑ์อยู่ค่ะซึ่งตอนนี้แนวโน้มก็คือในทางเทคนิคอะค่ะเวลาเป็น genome editing ที่มีความเสี่ยงน้อยลงอะค่ะเกณฑ์ในการประเมินควรจะต้องน้อยกว่า GM โดยปกติค่ะสำหรับว่าจะยกเว้นข้อประเมินอะไรบ้างเนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญกำลังพิจารณาเพื่อเสนอให้กับหน่วยงานรัฐที่เป็นผู้กำกับดูแลอยู่ค่ะก็ขออนุญาตเป็นต่อที่ภาค2นะคะน่าจะมีข้อสรุปที่ชัดเจนได้ค่ะขอบคุณค่ะโอเคค่ะเราเกินมาสัก7 นาทีแล้วค่ะก็จริงๆก็เดี๋ยวเราจะมีช่วงบ่ายนะคะในวันนี้ก็ต้องขอบคุณตัวแทนทุกท่านนะคะที่ในการร่วมกันสร้างในการที่เราสร้างหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะ Thailand Synthetic Bioeconomy นะคะOutlook and Key Milestone นะคะต้องขอบคุณทุกท่านมากค่ะขอบคุณค่ะก็แล้วเดี๋ยวขอส่งต่อไปที่ MC นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณคุณมนทาไก่หิรันนะคะจากสนช.ด้วยนะคะได้ให้เกียรติเป็น moderator ในช่วงนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกท่านเลยค่ะผู้ที่ร่วมมือกันนะคะในการรังสรรค์หนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะแล้วก็มาแนะนำให้เราได้รู้จักกันนะคะนั่นก็คือ Thailand Synthetic Bioeconomy Outlook and Key Milestone นะคะนี่ก็คือช่วงเช้าของวันนี้นะคะก็คือ Thailand Synbio Forum 2021นะคะในช่วงเช้าเนี่ยเราผ่านไปแล้วทั้งไฮไลท์กับการเปิดตัวแล้วก็การแสดงเจตจำนง
ลงการเข้าร่วม Synbio Consortium นะคะแล้วก็ยังมีเซสชันของการเสวนาด้วยซึ่งทำให้ผู้ท่านได้เห็นภาพรวมแล้วก็มองเห็นถึงอนาคตของเทคโนโลยี Synthetic Biology มากยิ่งขึ้นเดี๋ยวตอนบ่ายรอติดตามกันค่ะเพราะว่ายังมีช่วงที่น่าสนใจอีก1ช่วงนะคะต่อเนื่องกันแบบ2ชั่วโมงเต็มๆเลยกับ Synbio Mix and Match นะคะก็เริ่มตั้งแต่บ่ายโมงตรงจนถึงเวลาบ่าย3โมงค่ะเราจะมีการนำเสนอความคืบหน้าของโครงการ Synbio Mix and Match นะคะเพื่อเป็นตัวอย่างของการทำงานร่วมกันของทุกท่านที่เข้าร่วมใน Synbio Consortium ด้วยนะคะในด้านของเกษตรอาหารด้านพัฒนากำลังคนภาคอุตสาหกรรมด้านสุขภาพแล้วก็ท่านใดที่มีคำถามเนี่ยสามารถจะพิมพ์คำถามไว้ในช่อง Q&A box ได้เลยนะคะสำหรับท่านที่ชมในเว็บบินาร์นะคะก็เดี๋ยวจะมีการตอบคำถามกันค่ะแล้วก็รบกวนทุกท่านนะคะให้เกียรติตอบแบบประเมินกับเราสักเล็กน้อยนะคะเป็นแบบประเมินการจัดงานซึ่งเดี๋ยวทางทีมงานเนี่ยจะจัดส่งไปให้นะคะเป็นลิงก์ค่ะซึ่งท่านที่รับชมผ่านเว็บบินาร์นะคะทางทีมงานเนี่ยจะส่งลิงก์ไปให้ในช่องแชทบ็อกซ์นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านใดที่รับชมในช่วงบ่ายด้วยถ้าว่างอยู่กับเราต่อถึงช่วงบ่ายก็สามารถที่จะทำแบบประเมินได้หลังจากที่จบช่วงบ่ายแล้วนะคะขอบคุณมากๆเลยสำหรับทุกความเห็นเลยนะคะก็เราจะได้ไปจัดงานพัฒนาการจัดงานของ Synbio ของเราต่อไปด้วยนะคะเดี๋ยวตอนนี้เราพักรับประทานอาหารกลางวันกันประมาณ1ชั่วโมงเดี๋ยวกลับมาเจอกันในช่วงบ่ายโมงตรงนะคะกับ Synbio Mix and Match ค่ะขอบคุณค่ะ